นับสนุนโดยหอมเย็นชื่นใจยาดมสมุนไพรตรามังกรทองจากอุ้ยอันโอสถสวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับติดตามอย่างต่อเนื่องประเด็นที่เราจะถกกันวันนี้ครับสถานการณ์ไทยกัมพูชาครับคุณผู้ชมครับต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดคุณผู้ชมครับต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวทหารกล้าของเราตอนนี้นะครับเพิ่มจำนวนเสียชีวิตทั้งหมด9 รายแล้วนะครับเราไม่อยากให้ตัวเลขนี้มันเพิ่มขึ้นจากนี้นะครับคุณผู้ชมมีประชาชนพลเรือนเสียชีวิตนะฮะ4 รายวันนี้มีการแถลงข่าวจากโฆษกกระทรวงกลาโหมนะครับมาในช่วงประมาณ 16 นาฬิกาที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับก็อัปเดตสถานการณ์ต่างๆเดี๋ยวผมจะมาไล่เรียงกันในทีละประเด็นนะครับแต่ผมขออนุญาตแนะนำแขกรับเชิญของผมนะครับที่จะมาวิเคราะห์สถานการณ์แล้วก็ความเป็นไปได้นะครับที่ประเทศไทยนะจะคลี่คลายสถานการณ์นี้ได้อย่างไรท่านแรกครับท่านเป็นหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจนะครับท่านพลเอกรังสีกิติยานทรัพย์ครับสวัสดีครับท่านครับดีครับส่วนซ้ายมือของผมครับแกนนำคณะหลอมรวมประชาชนนะครับคุณตู่จตุพรพรหมพันธ์ครับสวัสดีครับพี่ตู่ครับสวัสดีครับพี่รังสีขอบคุณทั้งสองท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงก่อนที่จะไปสนทนากับทั้งสองท่านคุณผู้ชมครับผมขอไล่เรียงเหตุการณ์อัปเดตกันนิดนึงนะฮะจะได้รู้นะครับว่าตอนนี้สถานการณ์ล่าสุดเป็นยังไงเมื่อเวลาประมาณ 16 นาฬิกาที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้นะครับศูนย์แถลงข่าวร่วมสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะครับโดยท่านพลเรือตรีสุรสันต์คงสิริหรือว่าเซเมนนะท่านเป็นโฆษกกระทรวงกลาโหมท่านก็ได้แถลงสรุปสถานการณ์ภาพรวมเหตุการณ์ปะทะระหว่างทหารไทยกับกัมพูชานะครับซึ่งเริ่มต้นเมื่อเช้านี้ประมาณตี 4:35 นาทีนะครับของวันนี้ฝ่ายกัมพูชามีการเปิดฉากยิงด้วยอาวุธหนักไม่ว่าจะเป็น BM-21 ปืนใหญ่ประเภทต่างๆยังมีโดรนกามิกาเซ่ด้วยนะครับใน4พื้นที่ไม่ว่าจะเป็นช่องบกช่องอานม้าตาควายตาเมือนนะครับซึ่งทางฝ่ายไทยจำเป็นต้องตอบโต้กัมพูชาเพื่อผลักดันกองทัพกัมพูชาออกจากพื้นที่อธิปไตยของไทยไปขณะที่พื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์ก็พบว่าทางฝ่ายกัมพูชาได้ยิงกระสุนปืนใหญ่เข้ามาตกในบ้านเรือนของประชาชนนะอยู่ที่อำเภอพนมดงรักก็คือตำบลบักไห่นี่นะครับบักใดขออภัยครับจังหวัดสุรินทร์ฮะทำให้บ้านเรือนได้รับความเสียหายซึ่งเสเม่นนะครับแถลงท่านพูดชัดเจนว่านี่เป็นการโจมตีของกัมพูชาที่เจาะจงเป้าหมายให้โดนพลเรือนฮะเขาเจาะจงให้โดนพลเรือนครับขณะที่ช่วงเที่ยงของวันนี้กองทัพภาคที่2ก็ได้ผลักดันทหารกัมพูชาออกจากพื้นที่ของช่องระยีช่องปลดต่างของจังหวัดสุรินทร์และที่สำคัญคุณผู้ชมเสเม่นได้แถลงด้วยว่ามีประชาชนคนไทยเสียชีวิต4 รายจากการได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ปะทะซึ่งทั้ง4 รายมีโรคประจำตัวและบางรายเกิดจากอาการช็อกนะครับคุณผู้ชมขณะที่ทหารกัมพูชาที่อยู่แนวหน้าฮะทหารกัมพูชาฟังนะฮะเขาเสียขวัญอย่างหนักออกมาโพสต์ผ่านโซเชียลมีเดียคร่ำครวญถึงผู้นำกัมพูชาโดยระบุว่าการอยู่แนวหน้าทั้งหนักและเหนื่อยแถมยังเสี่ยงอันตรายเพราะยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่องหนำซ้ำนะครับยังไม่มีแม้แต่เวลาจะต้มน้ำกินจึงต้องใช้ไข่เป็ดดิบกินประทังชีวิตฮะฟังเสียงครับมันจะได้มันเขาไปบังโอได้นี่คือเบียร์ใช้มันเป็นเลยเอาช้อยลงไปสิ่งที่ทหารนายนี้พูดบอกว่าสถานการณ์หน้าด่านมันโหดร้ายกว่าที่คิดจริงๆและยังบอกอีกด้วยนะครับไม่มีอะไรกินแล้วน้องเอ๋ยมีไข่เป็ดดิบเหลือ1 ฟองสุดท้ายหมดแล้วนั่นคือสิ่งที่ทหารนายนี้พูดนี่คือทหารกัมพูชาโพสต์โซเชียลมีเดียสื่อสารไปที่รัฐบาลของเขาว่าทหารกัมพูชาอยู่ด่านหน้านี่หนักมากๆนะครับแต่อีกประเด็นที่เราต้องเฝ้าระวังก็คือ PHL-03 ฮะท่านพลเอกรังสี PHL-03 เป็นจรวดที่มีระยะยิงไกลได้ไกลถึง130 กิโลเมตรนะครับแล้วถ้าเขาเอามาประชิดชายแดนแล้วก็ท่านพลเอกรังสีฮะยิงมาถึงอุบลราชธานีได้นะฮะศรีสะเกษได้สุรินทร์บุรีรัมย์สระแก้วปราจีนบุรีฉะเชิงเทราจันทบุรีตราดนครราชสีมาตอนล่างยโสธร101มหาสารคามได้ครับนี่ฮะภาพนี้ครับคุณผู้ชมอันนี้น่ากังวลอย่างยิ่งนะครับคุณผู้ชมทหารของเราเสียชีวิตไป9 นายแล้วนะจากเหตุการณ์ตั้งแต่เกิดขึ้นเมื่อ 3-4 วันก่อนท่านพลเอกรังสีคิดว่าเขาจะใช้ยิงไหม
คือความเป็นไปได้อะมันมีเท่ากัน เพราะว่าต้องเข้าใจว่าฮุนเซนเนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่เหมือนคิดไม่เหมือนมนุษย์ทั่วไป ครับ นะครับเพราะว่าถ้าเป็นผู้นำที่มีคุณธรรมเนี่ยไออาวุธแบบเนี้ยเอาที่อันดับหนึ่งคือเขาต้องไม่ยิงในที่หมายพลเรือน แต่ที่ผ่านมาเขาจะยิงในที่หมายพลเรือนอยู่ประจำ ครับ เพราะฉะนั้นฝ่ายเราเนี่ยมันต้องมีการเตรียมตัว ผมสร้างไว้3ฉากทัศน์ อ่ะ ฉากทัศน์แรกเนี่ย ครับ ถ้าเขายิงในที่หมายของทางทหาร อืม เราก็ควรจะตอบโต้ที่หมายทางทหาร ครับ แต่ถ้าเขากล้ายิงในที่หมายพลเรือน อืม ผมเชื่อว่ารอบเนี้ยต้องถึงเมืองหลวงเขา เพราะว่าวิถีมันไกลมากอะ อืม ถ้ายิงจากสระแก้วเนี่ยถึงฉะเชิงเทรา อืม นะครับ แล้วก็การทำลายล้างเนี่ยที่เขามีอยู่ทั้งหมดเนี่ยความเสียหายประมาณ8สนามฟุตบอล โหนี่ใหญ่มากนะ8สนามฟุตบอล ถ้าเขายิงเมืองได้คนตายเป็นหมื่นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเตรียมการไว้ในเรื่องนี้นะแล้วก็แต่ที่สำคัญคือฉากทัศน์ที่3เนี่ยจะต้องเร่งหาและรีบทำลาย เพราะความสามารถในการทำลายของเรามีแน่ แล้วจุดอ่อนของ PSL 03เนี่ยคือมันวิ่งในภูมิประเทศไม่ได้ มันต้องเกาะเส้นถนนเพราะรถมันมีน้ำหนักมาก อือฮึ เพราะลูกหนึ่งมันยาว12 เมตรอ่ะ อือฮึ ยาวเท่ารถทัวร์ อือฮึ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยู่ที่ฝ่ายความมั่นคงนะว่าอันเนี้ยผมเชื่อว่าเขาอยู่ในเป้าหมายแรก อืม ๆ จุดหมายที่จะทำลายเนี่ยเป็นเป้าหมายแรกเลย ในมุมของท่านรังสี อันนี้คือวิเคราะห์ในมุมส่วนตัวนะฮะ คิดว่าเราควรจะปฏิบัติเริ่มต้นก่อนในการสกัดกั้น โดยความหมายของผมก็คือว่าไปทำลายมันก่อน หรือว่าต้องทำยังไงครับผมไม่เข้าใจ ก็คือ ยัง ต้อง ไม่แน่ ต้องทำลายมันก่อน ไม่ต้องรอให้เขายิง ก่อนที่มัน อะไรนะ จะใช้ เพราะตอนนี้ที่ผมรู้มาเนี่ยมันยังลากกลับไปอยู่บริเวณที่ห่างจากชายแดนเรายังไม่อยู่ในระยะยิง ซึ่งผมเชื่อว่าคุณเซนคิดหนัก เพราะอย่าลืมว่าการตอบโต้ของเราเนี่ยเราเหนือกว่ากัมพูชาเยอะ ฮะฮะ นะฮะถ้าเกิดเราใช้กำลังทางอากาศเนี่ยคุณอย่าลืมว่าบ้านคุณเซนนี่เรามีพิกัดนะ อืม แล้วจริง ๆ มันไม่จำเป็นต้องเข้าไปใกล้บ้าน อืม นะอาวุธสมัยนี้ อืม เพราะฉะนั้นมันเป็นความชอบธรรมของเราอะถ้าเกิดว่า อืม เราถ้าเกิดเขาใช้แบบนี้กับเรา แล้วโดยเฉพาะใช้กับประชาชน มีการพูดกันว่าถ้าสมมุติเกิดเขาใช้จริงๆนะฮะท่าน ครับ เราไม่รู้เขาใช้หรือไม่ใช้นะ แต่ ครั ถ้า บ เขาเกิดเขาใช้จริง ๆ ปุ๊บเนี่ยครั้งเนี่ยเราถึงพนมเป็นแน่นอน แน่นอนไม่มีทางเป็นอื่น แล้วผมเชื่อว่านายกต้องตัดสินใจทันที แล้วอีกอย่างบ่อนปลอยเป็ดนี่ต้องหมดทุกหลัง เอาให้ราบหมดเลย เราทำได้อยู่แล้วบ่อนปลอยเป็ดผมให้เวลาผมให้ไม่เกิน1 ชั่วโมง อืม ทุกตึกด้วย คืออย่างที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้ครับทางด้านของเสเมนบอกนะว่าทางด้านของจังหวัดสุรินทร์เนี่ยคือเขาพุ่งเป้ามาที่พลเรือนเลยนะเขาพุ่งเป้ายิงครั้งเนี้ยเจาะจงเป้าหมายโดนเนี่ยที่มีภาพเมื่อสักครู่เนี่ยคือบ้านพลเรือนเลยนะครับมีหลักฐานความเสียหายด้วย ครับ นั่นหมายความว่าเขาไม่ได้สนใจแล้วเขาจะเอาคนของเราเอาป คือ ระชา เขา ชน ต้องการ ขเ บีบให้เราเข้าสู่โต๊ะเจรจา นั้น ก็ นั้นทำไม่เสนอตัวมาหรอก มันต้องเป็นการล็อบบี้จากคุณเซน บีบเราไปเรื่อยๆเพื่อให้เราเข้าสู่โต๊ะเจรจาแต่เขา ถูก ยิงเข้าสู่พลเรือนของเราเราก็ตอบโต้อย่างได้สัดส่วนสิฮะท่าน ก็ได้ไงครับ ก็มันคราวนี้มันวัดใจกันแล้วอะระหว่างคุณอนุทินกับคุณเซน วันนี้เนี่ยชั่วโมงต่อชั่วโมงแล้วสถานการณ์นะครับ อืม แต่ถามว่าบกเรืออากาศเราพร้อมไหมเราพร้อมอยู่แล้ว อือฮึ ทั้งกำลังทางบกที่เราจะลุกเข้าไปกำลังทางอากาศที่เราจะทำโจมตีทางอากาศกำลังทางเรือนี่เราใช้ได้ทั้งจรวดแล้วก็ทั้งเรือปืนใหญ่บนเรือ อืม วันนี้เราปิดล้อมเขาได้ทุกด้าน แล้วจริงๆเนี่ยผมตามมาการลบ3 วันเนี่ย ครับ เราบรรลุภารกิจทั้งนั้นเลยทำไปฏิบัติได้ตามแผนหมดนะครับ อือฮึ ก็คือ1อธิปไตยที่บางที่เนี่ยเราเอาคืนมาได้แล้ว 100% ครับ ตอนนี้อยู่ใน เขาเรียกว่ามาตรการเสริมความมั่นคงกับจัดระเบียบใหม่ อือฮึ อันที่2เนี่ยลุกเข้าไปได้แล้ว 80-90%รอแค่เก็บรายละเอียด อันดับที่3เนี่ยคือตามทำลายยุทโธปกรณ์ อย่างที่เราทำลายไอ้ตึกคาสิโนไป4 ตึกเนี่ยล่าสุดคือไอ้บ่อนท่าเส้นนะฮะเราสามารถทำลายไอ้ตัวหัวลบ BN21 อือฮึ ทำลายไอ้ตัวโดรน ครับ นะครับ ครับ ใน4 ตึก แล้วตอนนี้มันกำลังตามมาอีก เพราะว่าเราทราบพิกัดมันเยอะมากนะครับ อันนี้ก็ต้องทั้งหมดเนี่ยก็อยู่ที่กองทัพแล้วว่าจะดำเนินการต่อไป แต่ว่าที่ผมเห็นเนี่ยผ่านมาเนี่ยผมถือว่าบรรลุภารกิจแล้วก็บรรลุวัตถุประสงค์ กองทัพผมเชื่อว่าพร้อมทุกเหล่าทัพอยู่แล้วในการที่จะปฏิบัติการในครั้งนี้ แต่คำถามคือรัฐบาลนายกรัฐมนตรี จ
จะตัดสินใจยังไงเพราะท่านสูงสุดอำนาจในการที่จะตัดสินใจถูกต้องไหมครับมันต้องทำควบคู่กันไปทหารและทางฝ่ายของรัฐบาลคราวนี้ผมขออนุญาตตัดภาพมาที่คุณตู่จตุพรคุณตู่จตุพรในมุมของการเมืองด้วยและในมุมของคนที่เคยรู้จักกับคุณเซนด้วยเคยไปบ้านเขาเคยไปอะไรด้วยคิดว่า PHL 03เนี่ยคุณเซนจะบ้าคลั่งถึงขนาดกล้าสั่งยิงแล้วก็อาจจะมีโอกาสทำร้ายฆ่าประชาชนของเราเนี่ยเป็นหมื่นได้นะคือมันจะเป็นวิวัฒนาการเราดูผู้นำในโลกนี้ที่มีลักษณะคล้ายๆกันเขาจะสู้สุดชีวิตทั้งนั้นนะไม่ว่าจะเป็นกัดดาฟีซัดดัมฮุสเซนจะจบลงนะครับด้วยตัวยอมตายคือผมไม่เชื่อว่าคนแบบสมเด็จฮุนเซนเขาเนี่ยจะคิดหนีนะอ๋อเหรอฮะเพราะนี่นะครับเขารู้ว่าหนีเนี่ยชีวิตไม่ง่ายเลยเพราะตลอดระยะเวลาร่วม40ปีเนี่ยผมเชื่อว่าเขามีงบประมาณที่เป็นส่วนของเขาเนี่ยมากกว่าส่วนของรัฐนะเพราะว่าการครองและอำนาจหนึ่งเดียวไม่ได้เฉลี่ยให้กับใครเลยนะครับแม้ว่าบางช่วงสั้นๆจะมีนายกรัฐมนตรี2 คนทุกอย่างเบ็ดเสร็จอยู่ในตัวเขาหมดดังนั้นเนี่ยนะครับผมเองก็เห็นว่าทุกอย่างเนี่ยมันเป็นของเขาดังนั้นเราก็เคยคิดว่าผู้นำเนี่ยนะครับในระดับโลกที่มีจุดจบเนี่ยอยู่กันจนตัวตายทั้งสิ้นนะคือผมก็ประเมินสถานการณ์ว่าวิวัฒนาการของสงครามเนี่ยเราต้องคิดรอบด้านในฐานะประชาชนเหมือนเรามองสงครามเวียดนามอเมริกาเหนือกว่าเวียดนามเหนือกว่าเวียดกงทุกกรณีในเรื่องยุทโธปกรณ์นะครับในเรื่องกำลังนะครับและเป็นระดับเนี่ยนะครับผู้นำโลกแต่ใครจะคิดว่าจะมาแพ้เวียดกงเอาละหลายคนก็บอกแพ้เพราะว่าสภาคองเกรสแต่ว่าคนอเมริกันเนี่ยรับความตายของทหารอเมริกาไม่ไหวและเป็นสงครามที่ยืดเยื้อแม้กระทั่งรัสเซียยูเครนใครก็เห็นว่ากระดูกคนละเบอร์เอายกแรกก็น็อกแล้วเถอะแต่สุดท้ายก็กลายเป็นสงครามยืดเยื้อแม้ว่าจะอธิบายเป็นกลยุทธ์จะลากนาโต้จะลากอเมริกาเข้ามาเกี่ยวอะไรก็ตามแต่ว่ามันไม่ใช่ในพริบตาหรือแม้กระทั่งอิสราเอลกับปาเลสไตน์ฮามาสนะครับมันสู้กันไม่ได้เลยแต่ว่าไอการสู้เนี่ยเห็นไหมมันจบยากสงครามครั้งนี้เนี่ยนะครับเป็นสงครามปลายเปิดเราไม่รู้ว่าเนี่ยครับมันจะจบลงก่อนสิ้นปีหรือไม่นะครับมีการคิดว่าก่อนสิ้นปีนี่จะจบนะครับอาจจะเราจะได้ฉลองปีใหม่แต่ถ้าไม่จบมันข้ามปีไปเพราะนี่นะครับความเป็นผู้มีอำนาจหนึ่งเดียวของฮุนเซนเนี่ยตัดสินใจอะไรทุกอย่างแล้วเขาผ่านการรบกันมานะครับผ่านสนามพูดง่ายว่ารบจนเสียตาข้างกันมาแล้วดังนั้นเนี่ยนะครับผมเองก็เห็นว่ากองทัพไทยเนี่ยขณะนี้เหนือกว่าทุกประตูแต่เรากำลังจะสู้กับคนจนตรอกอยู่เหมือนกันนะและเนี่ยนะครับถ้าสงครามยืดเยื้อเนี่ยอันนี้ก็ต้องคิดอ่านกันเหมือนกันนาทีนี้เนี่ยครับที่เราเห็นก็คือว่าเขาก็ปรับวิธีการเหมือนกันนะครั้งนี้เนี่ยครับรบตลอดแนวแต่เราจะเห็นว่าความแตกต่างครั้งที่แล้วนี่บอมทีหลายร้อยบอมทีเป็นพันก็มีนะแต่ครั้งนี้นะครับ60-80เป็นตัวเลขเนี่ยนะครับที่ทางกองทัพรายงานดังนั้นเนี่ยนะครับผมเองก็เห็นว่าสงครามนี้อาจจะยืดเยื้อก็ได้ผมก็อยากให้จบนะแต่ว่าณขณะนี้เนี่ยครับว่ากว่าเขาจะตัดสินใจต้องไม่ลืมว่าคู่ของเขาคือพวกสแกมเมอร์เนี่ยมันพร้อมร่วมเป็นร่วมตายกับเขานะสแกมเมอร์มันเก่งเรื่องอะไรนะครับเพราะฉะนั้นภาษาระเบิดที่ว่านี้ถ้ามันต่อตรงเนี่ยนะครับไม่ต้องพึ่งพิกัดจีนเนี่ยไอ้นี่ก็คือความน่ากังวลต่อมาเนี่ยนะครับกองทัพเราพี่รังสีคงได้ข้อมูลจับทหารรับจ้างควบคุมไว้ได้2 คนแล้วนะพูดถึงทหารรับจ้างไม่ใช่เป็นชาวกัมพูชาไม่ใช่และมันจะไปสอดคล้องกับที่อาจารย์ปานเทพบัวพงษ์พันธ์ท่านโพสต์บอกว่าให้ระวังการบังคับโดรนของฝ่ายกัมพูชามีทหารรับจ้างจากต่างชาติมารับงานบินเข้าผ่านจับไทยคือปัญหาคือว่านักรบรับจ้างเนี่ยพูดตรงๆนอกจากอเมริกาแล้วจะมีชาติยุโรปทั้งยุโรปตะวันออกยุโรปตะวันตกและที่เราควบคุมตัวได้เนี่ยมันปรากฏการณ์อย่างชัดเจนคือเนี่ยนะครับต้องไม่ลืมว่าของมืดอาวุธก็ตลาดมืดนักรบก็รับจ้าง
นะครับซึ่งมันมีกันอยู่แล้ว และเราก็จะแลเห็นว่าไอ้พวกนี้คือปัจจัยที่กองทัพไทยเนี่ยจะต้องรีบตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่ง เพราะมันเป็นภัยคุกคามอย่างแรงความถนัดในแต่ละเรื่อง ซึ่งทางกัมพูชาไม่ถนัดไอ้พวกนี้ถนัด เพราะมันมาจากกวนมืดสแกมเมอร์อะไรพวกนี้มันมาครบ และพวกนี้เองมันพร้อมจะแปลสภาพของสงคราม มันเป็นเดิมพันเขาพวกนี้จะออกไปทำที่ประเทศไหนกันได้ ถ้าไม่ทำที่ประเทศนี้เพราะฉะนั้นต่างคนต่างเดิมพันเห็นไหมสมเด็จฮุนเซนก็เดิมพันทั้งตระกูลนะไม่ว่าลูกคุณมาเน็ตหลานเหลนนวดเรียงกันเป็นตับนะครับยากที่จะกลับมาและไม่รู้ว่าเอาละไปอยู่ต่างประเทศเขาก็ตามไปยึดทรัพย์เห็นมันไม่ง่ายเพราะฉะนั้นคุณตู่กำลังจะบอกมองเกมไปว่ายังไงเขาสู้หัวชนฝาแน่นอนนะครับผมว่าเนี่ยครับเขาก็สู้แบบซัดดัมฮุสเซนแบบกัดดาฟีนั่นแหละโอเคท่านพลเอกรังสีเห็นด้วยหรือไม่อย่างไรกับที่คุณตู่พูดนะครับข้อที่1ข้อที่2ทหารรับจ้างอันนี้น่ากังวลนะฮะทหารรับจ้างท่านพลเอกรังสีมองอย่างไรรวมถึงมีข้อมูลมานะครับท่านวินไทยสุบารีนะครับท่านพูดในรายการของคุณสรยุทธ์นะครับบอกว่า BHQ ก็คือกองกำลังปกป้องฮุนเซนเนี่ยเสียชีวิตอย่างน้อย61คนท่านมีข้อมูลตรงนี้หรือไม่คุณผู้ชมพักสักครู่ครับช่วงหน้าพลาดไม่ได้ครับถกไม่เถียงครับคุณมีอาการแสบท้องอาหารไม่ย่อยเพราะกรดไหลย้อนต้องวันเกิดออกฤทธิ์2 กลไกช่วยลดกรดในกระเพาะป้องกันกรดไหลย้อนกรดไหลย้อนวันไหนต้องวันเกิดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนและลดกรดในกระเพาะอาหารชนิดน้ำอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยาดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้วสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้วสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้วสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้วสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้วสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ
ดีไซน์พับเก็บง่าย พกพาสะดวก มี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้า สายเกม สายลงทุน สาย AI สายเทคต้องไม่พลาด ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาทวันเกิดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกและอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนชนิดน้ำอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยากลับมาต่อครับถกไม่เถียงยังอยู่กับคุณตู่จตุพรแล้วก็ท่านพลเอกรังสีนะครับก่อนที่จะไปฟังท่านพลเอกรังสีวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องของทหารรับจ้างนะฮะที่คุณตู่จตุพรบอกว่าวันนี้ควบคุมตัวได้สองคนซึ่งไม่ใช่ชาวกัมพูชานะฮะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวย้อนกลับไปดูมันไปสอดคล้องกับสิ่งที่ท่านอาจารย์ปานเทพนะภูวพงษ์พันธ์ท่านโพสต์เดี๋ยวไปอ่านโพสต์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านเขียนอย่างนี้ฮะเตือนด่วนระวังการบังคับโดรนของฝ่ายกัมพูชามีทหารรับจ้างจากต่างชาติรับงานบินเข้าผ่านจากไทยความหมายคือบินเข้ามาในประเทศไทยแล้วไปใช่ไหมชาวต่างชาตินี้นะครับจากนั้นเพจ Army Military Force ก็มีการแชร์โพสต์ของอาจารย์ปานเทพเขียนแคปชั่นนะฮะบอกว่ายืนยันข้อมูลตรงกันซึ่งไปสอดคล้องกับ Facebook ของเพจกองทัพภาคที่2อีกโพสต์ข้อความระบุถึงรายละเอียดการชำแหละโดรนพลีชีพกัมพูชาและตั้งข้อสังเกตว่าเนี่ยฮะกองทัพภาคที่2บอกว่าคนบังคับน่าจะไม่ใช่ทหารกัมพูชาเนื่องจากมีสัญญาณเข้ามาวิทยุทางทหารหมวด CRL คำภาษาอังกฤษลงท้ายประโยคว่า finished อันนี้คือท่านพลเอกรังสีมีข้อมูลไหมว่าสรุปแล้วมีทหารรับจ้างแน่นอนก็วันนี้จับได้แล้วก็แสดงว่ามีแน่นอนแต่ว่าจะมากจะน้อยเนี่ยมันก็ต้องอยู่ที่การข่าวเราแล้วชาติอะไรท่านพอมีข้อมูลไหมหรือที่ผมรู้มาเนี่ยโดรนเนี่ยมันผลิตในโปแลนด์ที่มันใช้กับเราตอนนี้โดรนพรีชีพเนี่ยนะครับซึ่งมันเป็นไปได้ว่ามาจากตลาดมืดเพราะว่าไออาวุธที่มาจากตลาดมืดเนี่ยมันหลากหลายนะครับเพราะอย่างยูเครนเนี่ยที่มันได้รับการบริจาคจากนาโต้มันก็ไปขายกันเยอะแยะที่เขาจับได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ว่ามันอยู่ที่กองทัพเราแล้วว่าเรารู้แล้วว่าภัยคุกคามเราเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาก็คือมีนักรบต่างชาติคือพวกทหารรับจ้างที่เขาเรียกว่าอาซอฟเนี่ยอาซอฟเรียกอาซอฟได้เขาเรียกว่าเป็นศัพท์ว่าอาซอฟนี่คือพวกทหารรับจ้างคือเขาไม่ได้สนใจอะไรหรอกเขามีเงินมาปุ๊บเขาก็ทำตามที่ครับมันก็เป็นอาชีพหนึ่งอ่ะเอาว่าเป็นอาชีพหนึ่งที่เขารับจ็อบมาในหนึ่งภารกิจคุณมีเงินจ้างเขาก็ทำให้ซึ่งตอนที่รัสเซียรบกับยูเครนก็มีทหารรับจ้างเยอะแยะไปหมดในยูเครนนะเพราะว่ารัสเซียเนี่ยสู้กับนาโต้ไม่ได้สู้กับยูเครนนะครับแต่ว่านาโต้มาเนี่ยคือมาลักษณะคือเอาทหารรับจ้างมาทหารรับจ้างก็คือว่าเขาเป็นทหารหลักแล้วก็ลาออกเหมือนกับเราส่งคนไปรบที่ประเทศลาวอ่ะสมัยก่อนเนี่ยนายทหารเราทั้งหมดต้องลาออกเขาเรียกว่าเป็นนักรบนิรนามเหมือนกันทหารรับจ้างพวกนี้ก็อาจจะเป็นหน่วยที่อยู่ในประจำการทั้งยุโรปทั้งสหรัฐก็ทำลาออกมาแล้วก็มันจะเป็นบริษัทที่เหมือนบริษัทยามของเราเนี่ยแล้วก็รับจ็อบมาต่อรองกันแล้วก็แต่ว่าทำเป็นภารกิจอย่างอันนี้เขาอาจจะรับภารกิจมาคือมาใช้โดรนอย่างเดียวถูกอย่างอื่นเขาไม่ยุ่งเขาถูกฮะมันแล้วแต่ตกลงว่าคุณจะจ้างเขาทำอะไรจ้างเข้ามาเป็นสไนเปอร์จ้างเข้ามาวางระเบิดมันเป็นจ็อบนะครับพูดถึงสไนเปอร์ก็มีการใช้สไนเปอร์ยิงเข้ามาเหมือนกันนะฮะก็ธรรมดาครับเราเองก็มีเขาก็มีแต่วันนี้ผมบอกว่าสงครามเนี่ยมันเปิดแล้วก็เขาเรียกว่าเป็นสงครามเต็มรูปแบบคือรบในแบบเลยนี่ยังไม่รวมทั้งสงครามกองโจรนะรบในแบบก็คืออะไรใช้กำลังทั้งบกทางเรือทางอากาศใช้ทั้งปืนใหญ่เครื่องบินจรวดรถถังเครื่องยิงลูกระเบิดมันใช้ครบแล้วไงท่านพลเอกรังสีบอกว่าทางกัมพูชาต้องคิดหนักเกี่ยวกับเรื่องของ PHL 03คิดหนักมากถูกต้องไหมฮะครับแต่คุณตู่จตุพรบอกว่ามันมีโอกาสนะว่าเขาสู้หัวชนฝาคือวิวัฒนาการเลี้ยงกันไปเลี้ยงไปเรื่อยๆจนสุดท้ายคือยังไงคือไม่หนีไปไหนแหละก็สู้จนวินาทีสุดท้ายมันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าฮะคือหนึ่งมาแบบนี้อาวุธของเราเนี่ยทางอากาศเนี่ยมันสามารถถึงตัวฮุนเซนนะสองเนี่ย
จรวดแบบ PS03 ไม่ใช่เราไม่มีเรามีแล้วยิงไกลกับมันด้วย อืม นะครับ ครับ แล้วก็มีเนี่ยจำนวนเยอะกว่าเขา ครับ แต่ว่ามันต้องวัดใจว่าผมว่าฮุนเซนก็รู้คราวนี้ฮุนเซนคิดว่าคุ้มไหมที่จะยิงไอ้จรวดนี้เข้ามา แล้วเราตอบโต้แบบยับเยินคราวนี้ไม่ว่าจะทำเทอมอะไรคงไม่มีปัญญามาห้ามแล้ว อืม เกมเปิดนะครับ เพราะฉะนั้นก็เราก็รอดูต่อไปแต่ถามว่าวันนี้กองทัพเราพร้อมทุกรูปแบบอยู่แล้ว งั้นมีคำถามหนึ่งครับมันมีข้อมูลที่มันหลั่งไหลอยู่ในโลกออนไลน์นู่นนี่นั่นพอ PHL 03ออกมาปุ๊บก็มีกันบอกเอ้ยเขายิงไม่ได้หรอกเพราะรหัสมันอยู่ที่คนที่ขายให้ ก็คือ รหัส ทุกคนบอกว่าจีนเนี่ยล็อกรหัสไว้ อัน แต่ นี้ ว่า มีความข้อเท็จจริงยังไงท่านพลเอก ไม่ผมคิดแบบนี้ คือการซื้อขายอาวุธเนี่ยไม่มีทางหรอกที่เขาจะล็อกอะไรไว้ ยกเว้นคือเขาไม่ขายเครื่องประกอบตัวนั้นมา ซึ่งมันเป็นไม่ได้ไงจรวดมดซื้อจรวดมา แต่ยิงไม่ได้แล้วใครจะซื้อเพราะอันเนี้ยผมได้ข่าวมาแล้วว่ากัมพูชาซื้อนะไม่ใช่จีนให้ อ๋อซื้อใช่ไหม ถูก ไม่ใช่เป็นการเอาไปให้ไม่ใช่ ก็อย่างเราเนี่ยก็ซื้ออาวุธจากจีน เราซื้ออาวุธจากยุโรปเราซื้ออาวุธจากอเมริกาก็เป็นเรื่องปกติเพราะซื้อมาเพื่อป้องกันประเทศถูกไหมฮะแล้วผมไม่เชื่อว่าเขาซื้อมาเพราะจีนจะขายเนี่ยเซ็นซื้อขายปกติอาวุธเนี่ยแล้วเขาจะมาล็อกไอ้พาสเวิร์ดตัวนี้ มันต้องซื้อทั้งหมดเหมือนเรา F16 ที่มีคนบอกว่าอเมริกาล็อกไว้ว่าเราจะใช้จรวดไม่ได้ ซึ่งมันไม่จริง ถ้าคุณทำแบบนี้ผมถามว่าใครจะมาซื้ออาวุธประเทศ ใคร คุณ จะไปซื้อคุณทำไม มันไม่ make sense โอเค ชัดเจน งั้นผมขอไปประเด็นหนึ่งก่อนที่จะกลับไปที่คุณตู่นะครับ ก็คือ BHQ อันนี้เป็นการให้สัมภาษณ์จากท่านวินไทยสุบารีนะครับให้สัมภาษณ์ในรายการกรรมกรข่าวของคุณสรยุทธ์นะครับเขาบอกกองบัญชาการ BHQ หรือกองกำลังปกป้องคุณเซนเนี่ยเสียชีวิตอย่างน้อย61 นาย อันนี้ท่านพลเอกรังสีมีข้อมูลไหม อันนี้คือเฉพาะ BSQ ใช่ไหมฮะ ใช่ แต่ผมว่าด้วยภาพโดยรวมเนี่ยผมว่าตายเยอะ เพราะอะไรวันนี้อาวุธที่เราทำลายเนี่ยเข้าเป้าหมด แล้วอาวุธที่เราใช้เนี่ยแรงรอบเนี้ยไม่ว่าจากกิฟเพนจาก F16 จากปืนใหญ่155จากโดรนแต่ว่ามันเป็นตัวเลขที่กัมพูชาเขามีทางเปิดเผยเหมือนกรณีที่ IBSQ มันตายที่ตาควายเขาประเมินเลยมันตาย 4,000 แน่ๆมันถึงไม่กล้าเก็บศพ ครับ นะครับเพราะของพวกนี้เราประเมินได้จากการประทะสมมติว่ามันเคลื่อนกำลังพลเข้ามาเนี่ยอาวุธที่เราใช้ยิงเข้าไปเนี่ยแล้วอย่าลืมว่าเดี๋ยวนี้มันมีกล้องไนท์ไซต์คุณเห็นเหมือนกลางวันอ่ะเพราะฉะนั้นมันประเมินได้ยิงล้มแล้ววันที่มันประทะเนี่ยมันประทะแบบตัวต่อตัวเลยตรงหน้า เหมือนนี่เหมือนกันผมดูจากการใช้อาวุธของเราเนี่ยเข้าเป้าแม่นยำแล้วก็เป็นไปตามขั้นตอนครับแล้วก็เราโจมตีแต่ละที่เนี่ยกองกำลังทหารขนาดเป็นกลุ่มก้อนอย่างน้อยคลังอาวุธมันก็ต้องมีคนอยู่ ครับ นะเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าตายมากกว่านี้ แต่นี่เป็นตัวเลขที่เพียงแต่ว่าเป็นทางการเฉย ครับคุณตู่จตุพร BHQ นี่คือเป็นกองกำลังที่เขาปกป้องฮุนเซนอยู่ แล้วก็เงินที่ไปหล่อเลี้ยง BHQ ไม่ใช่งบประมาณแผ่นดิน น่าจะเป็นมาจากเงินสีเทาที่ฮุนเซนมีนั่นหมายความว่ามันจะค่อยๆล่อยหล่อลงไปเรื่อยๆคือเราจะไปประเมินเรื่องการเงินของทางอังเคิลเนี่ยเขาต่ำเพราะว่าเขาเก็บมานาน โอเค ทีนี้เนี่ยนะครับกองทัพกองกำลังส่วนตัวเนี่ยแน่นอนที่สุดนั้นเนี่ยนะครับเขาก็มีของเต็ม ส่วนเนี่ยนะครับรบกับเราก็ผลลัพธ์ก็ตามความที่เห็นนะครับ ว่าเขาจบชีวิตอย่างไร เพียงแต่ว่าเนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกว่าเราต้องไม่ประเมินว่าเขาจะไม่กล้าทำนะคือในความเห็นผมในฐานะที่เป็นประชาชนเนี่ยนะเราต้องคิดว่าเขากล้ากับเราทุกเรื่องเราต้องคิดใหญ่ไว้เลยว่านะครับว่าอะไรก็เกิดขึ้นมาได้ แม้กระทั่งเนี่ยนะครับระเบิดที่ว่าจะต้องใช้รหัสนะครับจรวดที่ว่านะแต่ต้องไม่ลืมว่าเขานี่เจ้าสแกมเมอร์นะครับแล้วเขาเนี่ยนะครับไม่มีอะไรในโลกนี่เขาต้มคนได้ทั้งโลกฟอกเงินหลอกคนได้ทั้งโลกคือผมก็ยังมองว่าเนี่ยครับในสงครามณขนาดนี้เนี่ยนะครับเราก็วาดหวังกันว่านะครับต้องจัดการตามที่เสนาธิการกองทัพบกพูดจะต้องให้สิ้นสภาพหมดความสามารถนะครับปลอดภัยกันชั่วลูกชั่วหลานซึ่งยังเดินไปไม่ถึงณขนาดนี้นะครับแต่ว่าเราต้องส่งกำลังใจให้เต็มเพราะว่าถ้าการรบแบบหยุดรบเนี่ยเราก็เห็นแล้วว่าไม่เป็นผลดีกับประเทศไทยและคนไทยชายแดนก็เป็นเสียงเดียวกัน
ว่าใครรับเนี่ยนะครับ แบบหยุดยิงแบบเหมือนเดิมกันไม่ได้นะครับ มันก็ต้องสู้ให้จบอะ ครับแต่มันก็มีการวิเคราะห์กันหรือว่าอาจจะมีข่าวที่ออกมาลือๆกันว่าสุดท้ายเนี่ยเนื่องจากว่าการเงินการคลังเขาโอเคที่คุณตู่บอกว่าอย่าไปประเมินต่ำนะเรื่องของการเงินการคลังเขาแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเหมือนค่อยๆล่อยหลอลงไปอดอาหารจนต้องเปิดรับบริจาคข้าวสารอะไรแล้วแต่ให้กับทหารแนวหน้ากลายเป็นว่าค่อยๆถอยแล้วสุดท้ายเนี่ยอาจจะหนีออกจากประเทศไปแล้วไปบางประเทศเพื่อที่จะไปหลบอยู่ใต้การคุ้มกันของบางประเทศอันนี้มีโอกาสไหมคุณตู่คือการประเมินเนี่ยจะเบรกก่อนนึกว่าใช่ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนิดเดียวสั้นๆนิดเดียวนะครับส่วนอีกประเด็นหนึ่งครับท่านรังสีเพราะว่ามีคนอยากจะฟังท่านรังสีพูดวิเคราะห์นะครับที่คุณจิรัตน์ทองสุวรรณสสพรรคประชาชนมีการแชร์ข่าวบอกว่าพลทหารชายไทยชาญชัยพดุงโชคพลีชีพเป็นรายที่ 8 จากการถูกกระสุนปืนคอฝ่ายกัมพูชาตกใส่และมีการเขียนแคปชั่นบอกว่าถึงวันนี้มีทหารเสียชีวิตแล้ว24 คนโดยที่9คนเป็นทหารเกณฑ์พวกเขาได้รับการฝึกมาน้อยถึงน้อยมากๆประสบการณ์ก็ไม่มีความสามารถก็น้อยกว่าทหารอาชีพสวัสดิการเขาก็ไม่ได้ค่าตอบแทนรับจริงแค่เดือนละ 3-4,000 บาทเสียชีวิตไปได้ก็ชดเชยน้อยทั้งที่เรามีทหารอาชีพอยู่ตั้ง 400,000 คนแล้วทำไมถึงเอาทหารเกณฑ์ไปรบท่านพลเอกรังสีคิดอย่างไรพี่ตู่คิดอย่างไรช่วงหน้าครับโทรไปถึงครับไมบาซิน OTC รสส้มและรสมะนาว ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ ช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอ จากเกรเตอร์ฟาร์มาโปรดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
สนับสนุนโดย Lift Up Your Life สร้างสรรค์ความสุขให้ชีวิต Seagull Electric ยาท่าน้ำขาวหารคู่ 49 บาท ฝาสีฟ้า มีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลต กลับมากันต่อครับยังอยู่กับท่านพลเอกรังสีนะครับและคุณตู่จตุพรคุณตู่ครับนิดเดียวสั้นๆฮะประเด็นที่บอกว่าประเมินที่บอกอย่าไปประเมินเขาต่ำอย่าไปประเมินคุณเซนต่ำที่ผมกำลังจะพูดอยู่ว่ามันมีโอกาสไหมที่สุดท้ายเขาไปถึงสุดแล้วเขารู้ว่าเขาอยู่ไม่ได้ละลี้ภัยแล้วก็อาจจะไปลี้ภัยอยู่กับประเทศใหญ่การมีกองกำลังส่วนตัวเนี่ยถ้าคนคิดจะอยู่กันไม่นานเนี่ยพร้อมจะไปทุกเมื่อเนี่ยเขาจะสร้างกองกำลังส่วนตัวทำไมผมเคยถามเขาต่อหน้านะคุยกันเนี่ยว่ามีกองกำลังส่วนตัวไว้เพื่ออะไรเนี่ยขอความรู้นะครับเขาก็บอกว่าเขาเคยยกตัวอย่างว่ารัฐมนตรีมหาดไทยคนหนึ่งชวนเขาไปกินข้าวบ้านเนี่ยแล้วก็จับเขาเป็นตัวประกันและจะยึดอำนาจกองกำลังส่วนตัวเขาเนี่ยก็มาช่วยเขาหลังจากนั้นเขาคิดเนี่ยนะครับสร้างกำลังส่วนตัวแล้วส่วนกองทัพแห่งชาติของเขาเนี่ยก็ให้ลูกไปคุมนะครับไม่ว่าหุนมาเน็ตหุนมานีคือไม่ใช่ว่าเขาจะปล่อยนะคือลูกไปคุมกองกำลังเป็นกองทัพหลักกองกำลังส่วนตัวนั้นเนี่ยนะครับของครบมือและจำนวนเนี่ยนะครับน่าจะร่วม 20,000 กันเสียด้วยซ้ำอาจจะมากกว่าทีนี้เนี่ยนะครับผมก็เราเวลาคือเวลาเราคิดเนี่ยเราต้องไม่ประเมินต่ำเพื่อที่เราจะได้นะครับคิดการใหญ่เอาไว้ถ้านี่นะครับถ้าเขาเล็กจริงๆเราก็ไม่เสียหายแต่ว่าถ้ามันไม่ใช่อ่ะเหมือนวันนี้ที่เราเจอกับไอ้นักรบรับจ้างเนี่ยนี่ก็เป็นสิ่งที่เราต้องเข้าใจว่ามันเหนือความคาดหมายเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมาแค่นักรบรับจ้างเรื่องโดรนอย่างเดียวไหมหรือนักรบรับจ้างอย่างอื่นมาผสมประสานเพราะมันเป็นเงินมืดเงินเทาเนี่ยนะครับพร้อมจะมาจ่ายกับเรื่องพันอย่างนี้เราเนี่ยนะครับเพื่อจะต้องบอกว่าเราต้องให้กำลังใจกองทัพไทยสู้กันทุกรูปแบบแต่เพื่อจะบอกว่าเรากำลังจะสู้กับคนเนี่ยนะครับที่เนี่ยนะครับที่เขาพร้อมที่จะจบชีวิตอยู่ในแผ่นดินเขาเหมือนกันเหมือนกับเราเนี่ยแหละผมไม่เชื่อว่าตัวของคุณเซนเขาจะหนีนะเพราะว่าถ้าเขาหนีเนี่ยทุกอย่างแพ้เลยจบเลยนะครับทหารเสียขวัญถูกครับก็วิเคราะห์ทุกอย่างมันอยู่ที่เขาคนเดียวครับสังเกตดูคุณมาเน็ตเงียบกริบเลยนะได้ครับอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปต่อกันที่ออนไลน์นะฮะเทโรดิจิทัลใน YouTube นะ Facebook ถกไม่เถียง Facebook เสีย7 SG News ครับเดี๋ยวเราจะไปถามท่านเพราะว่าท่านสสจิรัตน์ทองสุวรรณสสพรรคประชาชนก็มีการโพสต์ภาพนะแคปชั่นบอกว่าทหารเกณฑ์ทำไมเอาทหารเกณฑ์ไปสู้แนวรบด้านหน้าท่านคิดเห็นอย่างไรกับโพสต์ของท่านสสนี้แล้วก็รวมถึงคนไทยที่อยากจะกลับประเทศนะปรากฏว่าคนไทยเนี่ยกลับมาไม่ได้นะกัมพูชากลับไปสบายนะแต่คนไทยจะกลับมาเก็บเงินด้วยนะฮะต่อกันในออนไลน์ครับขอบคุณครับสวัสดีครับเจอกันในออนไลน์ถกไม่เถียงครับสวัสดีครับ
เราขอสดุดีวีรบุรุษทหารกล้าทุกๆนายนะครับ ที่ได้พลีชีพในการปกป้องอธิปไตยของประเทศไทย และแน่นอนต้องส่งกำลังใจให้กับพี่ๆน้องๆชาวทหารทุกท่านที่อยู่ด่านหน้าและอยู่ด่านหลังด้วยนะครับในการปฏิบัติการปกป้องอธิปไตยของไทยในครั้งนี้จริงๆมันเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นเลยถ้ากัมพูชาเคารพในกติกาเคารพในความเป็นมนุษย์แต่ไม่สิ่งที่กัมพูชาทำไม่ใช่มนุษย์ครับนี่คือถกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์คุณผู้ชมครับรับชมกันต่อเนื่องและยังอยู่กับแขกรับเชิญของผมทั้งสองท่านนะครับท่านหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจครับท่านพลเอกรังสีกิตติยานทรัพย์ท่านแกนนำคณะหลอมรวมประชาชนคุณจตุพรพรหมพันธ์นะครับคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ณตอนนี้เรามีโหวตกันนะครับอยากให้คุณผู้ชมช่วยกันโหวตกันเข้ามาหน่อยคุณคิดว่าการสื่อสารภาครัฐต่อเหตุการณ์ไทยกัมพูชาเป็นอย่างไรซึ่งผมเห็นตัวเลขย้อนกลับไป 2-3 วันจนถึงเมื่อวานนี้แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าท่านคิดเห็นอย่างไรอยากให้ช่วยโหวตกันเข้ามาหน่อยแล้วผมรู้สึกไม่ได้รู้สึกคนเดียวนะว่าเป็นทิศทางที่ดีมากนะครับก็อยากจะให้คุณผู้ชมช่วยแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาหน่อยในการโหวตเข้ามานะครับคุณผู้ชมแน่นอนเรายังคงติดตามสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดมีหลากหลายประเด็นที่เราต้องวิเคราะห์กันและเราต้องระวังผมเชื่อท่านพลเอกรังสีอย่างมากในเรื่องของทหารไทยของเราทุกเหล่าทัพพร้อมทุกเหล่าทัพรู้ทุกเหล่าทัพพร้อมที่จะทำเพื่อประเทศชาติอันนี้ผมมั่นใจและแน่นอนทางด้านของรัฐบาลเองผมก็เชื่อนะครับว่ามีความตั้งใจในการที่จะทำเพื่อประเทศชาติที่ผ่านมาอาจจะเห็นว่ารายการของผมเนี่ยวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลในหลายๆประเด็นนะครับอันนี้ก็เป็นธรรมชาติแล้วครับไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไหนก็แล้วแต่ถ้าเราเห็นอะไรที่มันไม่ถูกต้องไม่อะไรก็ตั้งคำถามขึ้นมาผมไม่ได้ฟันธงไม่ได้เป็นคนตอบประชาชนเป็นคนตอบแต่ครั้งนี้ผมถามท่านทั้งสองท่านผมขออนุญาตเริ่มที่ท่านพลเอกรังสีก่อนอันนี้มันเป็นโอกาสที่ดีที่สุด Golden Period Window of Opportunity ของเราแล้วใช่ไหมครับในการจัดการปัญหาเรื่องของไทยกัมพูชาให้มันสิ้นซากไปถือว่าเป็นโอกาสที่ดีสุดของเราเพราะเนื่องจากว่า1กัมพูชาเนี่ยละเมิดปฏิญญาสันติภาพที่เพิ่งเซ็นมาหมาดๆ2เนี่ยกัมพูชาเป็นฝ่ายเริ่มยิงเราก่อน3เนี่ยวันนี้กัมพูชาทำร้ายพลเรือนเรา4เนี่ยกัมพูชาใช้พลเรือนเป็นโล่มนุษย์ในกรณีที่ใช้หมู่บ้านเอา BM-21 ไปยิงในหมู่บ้านคนซึ่งเอาถือว่าใช้มนุษย์เป็นโล่กำบังนะทั้งหมดเนี้ยเนี่ยมันเป็นการกระทำที่ผิดสัญญาเจนีวานะผิดต่อเขาเรียกว่า สัจจวาจาแล้วโดยเฉพาะมีประเทศมหาอำนาจอย่างโดนัลด์ทรัมป์มาเป็นสักขีพยานก็แสดงว่าคุณเซนเนี่ยตบหน้าทรัมป์ตบหน้าอันวานะครับเพราะนั้นมันเป็นความชอบธรรมของเราอยู่แล้ววันนี้ที่เราจะต้องดำเนินการแล้วก็ตอบโต้และเป็นโอกาสที่ดีที่สุดก็เราถูกต้องชอบธรรมนะครับแล้ววันนี้เขาจะไปร้องเรียนกับโลกยังไงผมเชื่อว่าไม่มีใครฟังเพราะทุกอย่างก็เห็นกันหมดแล้วว่าเป็นยังไงแล้วกระทรวงการต่างประเทศเองนะฮะโดยท่านศิรศักดิ์พงษ์เกตแก้วท่านก็ออกมาพูดชัดเจนให้สัมภาษณ์กับสื่อหลายสื่อซึ่งเดี๋ยวเราจะมีสรุปประมวลนะครับว่าสื่อต่างชาติเขาพูดถึงสถานการณ์ไทยกัมพูชาอย่างไรอันนี้ต้องอย่างที่ผมชมท่านศิรศักดิ์ตั้งเมื่อวานนี้แล้วนะครับตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วว่าท่านชัดเจนนะท่านออกมาแล้วท่านพูดชัดเจนเลยอันนี้คือสิ่งที่เราต้องการเห็นนั่นคือการสื่อสารที่ดีคุณตู่เห็นด้วยยังไงกับประเด็นที่ผมถามท่านพลเอกรังสีว่านี่คือโอกาสทองของไทยในการจัดการเรื่องนี้ให้สิ้นซากไปคือความจริงเนี่ยนะครับคือนับตั้งแต่สัญญาสันติภาพต่อเนื่องจากสัญญาหยุดยิงที่ไม่เคยเป็นจริงนั้นเนี่ยภูผาเหล็กเนี่ยนะครับซึ่งก็เป็นวันที่กองทัพไทยก็รอคอยเพราะนี่นะครับกองทัพไทยก็ต้องรอว่าให้เขาปฏิบัติการก่อนแล้วก็ตอบโต้คือนอกเหนือจากดินแดนนั่นก็คือเรื่องสแกมเมอร์แม้ว่าเนี่ยนะครับเราสามารถไปเอาดินแดนคืนมาได้แต่เราปราบสแกมเมอร์ไม่ได้
นี่จะเป็นภัยคุกคามใหญ่นะครับและจะรุกหนักนะครับเพราะว่าฐานเดียวที่จะทำลายประเทศเราเรื่องสแกมเมอร์ได้ก็คือกัมพูชาดังนั้นเนี่ยนะครับเมื่อตัดสินใจรบครั้งนี้เนี่ยนะครับคือหมายความว่าพลีชีพเสียสละประเทศเนี่ยนะครับพร้อมทุกทิศทางเนี่ยนะครับให้การสนับสนุนเนี่ยก็ควรที่จะปิดบัญชีในเรื่องนี้เสียด้วยเพราะเนี่ยนะครับถ้าได้ดินแดนคืนแต่สแกมเมอร์ยังอยู่ภัยคุกคามก็ยังอยู่และเนี่ยนะครับผมเองก็ยังเห็นว่าการเดินเนี่ยนะครับไปตามทิศทางนะครับที่จะไปทำให้สิ้นสภาพหมดความสามารถจะต้องดำรงความมุ่งหมายเราเองก็จะเห็นลีลาเหมือนประธานาธิบดีทำเนี่ยแน่นอนที่สุดคนไทยไม่อยากให้นายกไทยไปเจรจาและไปยอมตามเหมือนที่เคยยอมแม้กระทั่งอันวาอิบราฮิมก็ตามเพราะเนี่ยนะครับถ้าผู้นำไทยไปยอมเนี่ยนะครับเหมือนเช่นในอดีตนั้นเนี่ยคนไทยก็จะจัดการกับผู้นำไทยซะเองแต่ที่น่าสังเกตก็คือว่าอะไรครับคุณรอบนี้ประธานาธิบดีทำเนี่ยออก acting ลีลาแต่ไม่ยกหูโทรนะยังไม่โทรยังแต่เขาบอกเขาจะโทรนะฮะทำท่าว่าจะปกติเนี่ยครับก็จะยกหูแบบพรวดพราดเราต้องดูว่าพวกนี้คิดอะไรต้องเข้าใจว่าในภูมิภาคนี้นะครับระหว่างสหรัฐกับจีนเนี่ยเราต้องคิดเผื่อเหลือเผื่อขาดในการเล่นเกมอันนี้เหมือนกันเพราะนี่นะครับทางการสหรัฐก็อาจจะประเมินว่าอย่างไรก็ตามนั้นนายกรัฐมนตรีไทยนะครับโทรมาเขาก็ต้องคุยนะครับแต่เขาทำตามไม่ได้เพราะถ้าเขาทำตามเนี่ยคนไทยไม่ยอมเขาก็อยู่ไม่ได้แต่ว่าไอ้ลีลาเนี่ยนะครับความเป็นเจ้าโลกของอเมริกาเนี่ยเห็นไหมยึกยักกึกกักเห็นไหมคือถ้าเป็นครั้งที่แล้วโทรเลยยกหูโทรเลยทันทีครั้งนี้ทำท่าว่าจะคือเราเองก็ต้องประเมินเช็คเช่นเดียวกันว่าเขากำลังคิดอะไรแล้วยิ่งบรรดานักรบรับจ้างเนี่ยนะครับสัญชาติอเมริกันก็มีเนี่ยเราต้องคิดมากในทุกมิติผมว่าเราต้องเผื่อเหลือเผื่อขาดไม่มีใครรักประเทศไทยจริงเท่ากับคนไทยหรอกเชื่อผมเลยท่านพลเอกรังสีเห็นด้วยกับประเด็นนี้ไหมฮะเรื่องของโดนัลด์ทรัมป์ท่าทีของเขามันมีผลหรือมันบ่งบอกอะไรเป็นสัญญาณอะไรที่ท่านพอจะจับได้ผมเป็นโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะผมมาเป็นสักขีพยานแล้วอเมริกาคุณคิดว่าข่าวกองเขามั่วเขาก็ต้องรู้ว่าไอ้กัมพูชามันยิงก่อนแล้วเท่ากับทรัมป์เนี่ยหน้าแหกนะเพราะเป็นมหาอำนาจเป็นนายแบบทริปดีมานั่งเป็นสักขีพยานแต่ไอ้คนที่เป็นคนล็อบบี้เขามาเป็นนั่งสักขีพยานไปฉีกปฏิญญาเองเพราะการที่ทำมากันเวลาผมเชื่อว่าไอ้ฮุนมาเน็ตเป็นคนล็อบบี้ไอ้ทางเราไม่มีทางล็อบบี้สหรัฐมายุ่งอยู่แล้วเพราะเราจะใช้ทวิภาคีนะครับเพราะนั้นทำก็บอกโอ้โหนี่มึงเล่นแบบนี้ใช่ไหมก็เท่ากับหลอกเขามาเอาเขามาใช้หลอกเขามาหน้าแหกเลยสิอย่างเงี้ยถูกเป็นผมเป็นทำผมจะโทรไปด่าไอ้ฮุนมาเน็ตไอ้ฮุนเซนมึงเล่นอย่างงี้กูเหรออย่างงี้ประมาณนี้แน่นอนอย่าลืมเขาเป็นมหาอำนาจแล้วเขาหน้าเสียนะแล้วคราวที่แล้วเนี่ยบังคับได้ว่าห้ามจีนเข้าร่วมนะเอาป่านนี้จีนหัวล้อกากแล้วว่าทำเนี่ยโดนไอ้คุณมาเนกาไอ้คุณเซนหลอกเสียหน้าไม่ได้นะคนนี้เสียหน้าไม่ได้นะก็ถูกไงแต่วันนี้เจ๊งแล้วเพราะว่ากัมพูชายิงก่อนเขาก็รู้ทั้งโลกแล้วตอนนี้ก็เท่ากับทำนี่ไม่ได้เป็นหัวหลักหัวต่อนี่ดีกว่ามันกลายเป็นว่าจากการเป็นมหาอำนาจโลกกลายเป็นไม่มีอำนาจกลายเป็นตัวตลกโอ้โหนี่งานเข้าเหมือนกันนะสำหรับโดนัลด์ทรัมป์ก็มันเห็นกันทั้งหมดแล้วตอนนี้นี่ฮะได้ครับงั้นผมขอไปอีกประเด็นหนึ่งครับคุณผู้ชมครับอันนี้เป็นประเด็นที่สสพรรคประชาชนโพสต์นะครับแล้วก็กลายเป็นเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันนะฮะเกี่ยวกับประเด็นนี้ก็อยากจะให้ทั้งสองท่านแสดงความคิดเห็นนิดนึงนะครับก็คือคุณจิรัตน์ทองสุวรรณสสพรรคประชาชนได้มีการแชร์ข่าวพลทหารชายไทยชาญชัยพดุงโชคพลีชีพเป็นรายที่8จากการถูกกระสุนปืนคอฝ่ายกัมพูชาตกใส่และการแชร์อันนี้มีการเขียนแคปชั่นนะฮะผมอ่านนะฮะถึงวันนี้มีทหารไทยเสียชีวิตแล้ว24คนโดยที่9คนเป็นทหารเกณฑ์พวกเขาได้รับการฝึกมาน้อยถึงน้อยมากๆประสบการณ์ก็ไม่มีความสามารถก็น้อยกว่าทหารอาชีพสวัสดิการเขาก็ไม่ได้ค่าตอบแทนรับจริงแค่เดือนละ 3-4,000 บาทเสียชีวิตไปก็ได้ชดเชยน้อยทั้งที่เรามีทหารอาชีพอยู่ตั้ง 400,000 คนแล้วทำไมถึงเอาทหารเกณฑ์ไปรบครับอันนี้คือสสจิรัตน์ทองสุวรรณสสพรรคประชาชนเป็นคนโพสต์ท่านรังสีเห็นโพสต์นี้แล้วเห็นได้ยินที่ผมอ่านแล้วท่านรู้สึกไงครับ
คือแบบนี้ ฮะ วันนี้เนี่ยมันเป็นสภาวะสงครามนะค ครั รับ บ แล้วผมคิดว่าไม่ควรจะเอาคนที่ตายเนี่ยมาพูด มาหาเสียงหรือทำให้เกิดการทะเลาะกัน ครับ เพราะจริง ๆ การเกณฑ์ทหารเนี่ยทั้งโลกเขาเกณฑ์ ถูกครับ นะครับ บางประเทศเนี่ยต้องเป็นทุกคนด้วย อือฮึ นะครับ อันดับหนึ่งอันดับสองเนี่ยทำไมถึงบอกว่าทำไมกำลังพลเห็นไหมยอดการตายเนี่ย อืม ทำไมพลทหารเนี่ย 9 คน ครับ เพราะว่าอัตราของพลทหารเวลามันบรรจุเนี่ยในหน่วยอะสมมติว่าผู้ขับหมวดเนี่ย ฮะ ยศร้อยตรี ครับ เขาก็จะมีในสิบอยู่ประมาณ 20 คน อืม แต่พลทหารเนี่ยอาจจะมีถึง 30 คน ก็มันเป็นอัตราการจัด ซึ่งมันจะทำให้เกี่ยวข้องกับงบประมาณ อืม นะครับแล้วจริง ๆ แล้วความชำนาญของการทหารเนี่ยในหนึ่งหมวดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเหล่าลาบเหล่าม้าเหล่าช่างเหล่าปืนเนี่ย อืม เขามีการจัดสรรที่เหมาะสมอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นกำลังพลที่เป็นระดับล่างเนี่ยมันต้องมากกว่าระดับผู้บัญชา แต่พูดถึงว่าในสนามรบเนี่ยความเสี่ยงเท่ากัน อืม นะครับเพราะว่าเวลามันยิงคอมายิงปืนใหญ่มา ยิงจรวดมาเนี่ยมันก็อยู่ในยุทธบริเวณเดียวกัน อืม ไม่ว่าจะเป็นในพันในร้อยจ่าใน10พลทหาร อืม นะครับ แต่ว่าการที่นายทหารชั้นระดับล่างเนี่ยเสียชีวิตมากกว่า เพราะว่าอัตราการจัดเนี่ยเขามีนายทหารระดับล่างเยอะ ก็อย่างหนึ่งหมวดผมยกตัวอย่าง52 คนเนี่ย อืม เป็นร้อยตรีแค่คนเดียว อืม แต่เป็นระดับจ่าเป็นระดับใน10เนี่ยก็ประมาณสัก 40% อืม อีก 50%ก็เป็นกำลังพลทหาร มันคือระบบอยู่แล้วที่มันเป็นอย่างนี้ แล้วผมบอกให้ว่าในสนามรบอะไม่มีใครเก่งกับใครหรอก อืม โอกาสตายเท่ากัน ตั้งแต่นายพันจนมาถึงพลทหาร เพราะมันอยู่ในยุทธบริเวณเดียวกัน แล้วระเบิดเนี่ยรัศมีทำการมันไกล แต่แบบเนี้ยที่มาพูดแบบเนี้ยผมจะบอกให้ว่าไม่สมควร เพราะคุณเอาคนตายเนี่ยมาพูดดูเท่ ดูว่าคุณเนี่ยสงสารพลทหาร อืม อืม นะฮะเพราะว่าทุกประเทศอะอย่างยูเครนเนี่ยเขาเกณฑ์เด็กด้วย ฮะ นี่มาลบอะตอนเนี้ยทำไมคุณไม่ไปว่าเขาอะ อืม เนี่ยยูเครนเนี่ยวันเนี้ยเกณฑ์เด็กอะเพราะพวกผู้ใหญ่มันตายหมดอะ อืม แต่ของเราเนี่ยคือกฎหมายเป็นอย่างนี้ ครับ แล้วสมมติลบกันแบบเนี้ยถ้ากำลังพลเนี่ยมันเสียชีวิตเยอะๆเนี่ยถึงต้องใช้กองหนุนได้วยซ้ำไป กองหนุนก็คือใครก็คือคนที่ผ่านการเกณฑ์ทหารแล้ว หรือเรียนรอดอแล้ว ถ้ามันขาดแคลนก็ต้องทำนะครับเพราะฉะนั้นผมบอกให้ว่าคุณอย่ามาพูดแบบนี้ อืม เพราะวันนี้ประเทศเนี่ยกำลังเข้าสู่สภาวะสงคราม อืม นะฮะแล้ว อืม คุณกำลังเข้าใจผิด ว่าทำไมคุณไม่ใช้คนที่มีความชำนาญมารบผมจะบอกให้ว่าในสนามรบอะไม่ว่าจะเป็นในพันจนถึงพลทหารเนี่ย ฮะ ความเสี่ยงเท่ากันหมด อืม เพราะเวลาจรวดและกระสุนหรือ มันไม่ได้เลือก ปืนมาเนี่ยมันไม่ได้บอกว่าให้ต้องยิงกับพลทหาร แล้วมันก็อยู่ในพื้นที่เดียวกันคุณเข้าใจไหม อืม นะเพราะฉะนั้นคุณอย่ามาใช้แบบนี้ เพราะว่าวันนี้บ้านเมืองเราต้องการความสามัคคี ครับ นะแล้วคุณ โอเค เป็นสภาเป็นสสด้วย คุณไม่ควรจะมาพูดแบบนี้นะครับ อ่ะคุณตู่คิดเห็นไงครับประเด็นนี้ คือผมไม่เข้าใจว่าเขาจะแกว่งปากหาอะไร อ๋อแล้วอย่างนี้ อ่ะ จะหามือจะหาเท้าหรือจะหาอะไรก็คือความหมายคือว่า โพสต์ทำไม เพราะเนี่ยนะครับในการสู้รบแล้วก็มีความตาย การบาดเจ็บความสูญเสียอยู่ตลอดเวลา ครับ การเป็นนักการเมืองพรรคการเมืองเนี่ยต้องรู้จักคำว่ากาละเทศะโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับชาติบ้านเมือง อือฮึ ถ้าอยู่ต่อหน้าเนี่ยก็จะด่าต่อหน้า อือฮึ เพราะเนี่ยนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยเมื่อมันมีศึกเหมือนยุคผมอะ อืม นะครับ ผมในตอนเด็กๆเนี่ยตอนที่ทหารยังต้องรบกับพรรคคอมมิวนิสต์กองทัพปลดแอกเนี่ย อืม ในหมู่บ้านเนี่ยนะครับเกณฑ์ทหารสมมุติว่าได้สัก10 คน20 คนในหมู่บ้านเนี่ย อืม จะกลับมาได้เกิน10ก็เก่งแล้วนะ อือฮึ แล้วคนที่ได้จับได้ใบแดงเป็นส่วนใหญ่หนึ่งไอ้พวกมีเมียมีลูกแล้ว ฮะ สองพระที่ไปบวช อืม นะครับ ส่วนใหญ่ก็ไปเกณฑ์ทหาร โอกาสได้กลับน้อยมาก ทีนี้เนี่ยนะครับ ผมเนี่ยก็จับยุคผมก็จับได้ใบดำอ่ะผมได้ใบดำแต่เราก็มองเห็นว่าการทำหน้าที่เนี่ยครับของชายไทยเนี่ย ครับ นะครับบางห่วงเวลามันไม่มีสงครามนะครับแน่นอนที่สุดการรบมันก็ไม่เกิดขึ้น ครับ แต่ว่าเมื่อมีสงครามมันก็เป็นหน้าที่นะครับใครจะตายก่อนตายหลังมันไม่ใช่สำคัญอ่ะ
อย่างที่พี่รังสีบอกอะนะครับมันมีสิทธิ์ตายเท่ากันนะระเบิดหล่นตูมเนี่ยนะครับมันไม่ได้ระเบิดมันไม่บอกยศนี้ไม่ตายยศนี้ตายถ้าเป็นสัญญาบัตรไม่ตายจ่าไม่ตายตายอย่างเสมอภาคกันในทางปฏิบัติปัญหาก็คือว่าณขนาดนี้เนี่ยครับเรื่องที่นักการเมืองควรจะพูดไม่ควรจะพูดในลักษณะนี้เนี่ยนะครับมันคือการทำลายฝันกำลังใจนะครับและทีนี้เนี่ยครับไอ้คนที่ลูกไปเกณฑ์ทหารก็เกิดมีอาการเห็นว่าระสำระสายคือปัญหาว่าคุณพูดทำไมเขียนทำไมนะครับเพราะปกติแล้วเนี่ยนะครับคุณกำลังสู้คดีของคุณอยู่นะแต่มุมมองของผมว่านะครับการเป็นนักการเมืองที่ไม่รู้จักสถานการณ์ของบ้านเมืองโดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับบูรณภาพดินแดนนั้นจะต้องพิจารณาตัวเองผมไม่ชอบนักการเมืองพันแบบนี้ขวัญและกำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆโดยเฉพาะในสถานการณ์แบบนี้น้องๆพี่ๆชาวทหารที่อยู่ด่านหน้าเขาอยู่กันอย่างยากลำบากมากนะครับไม่ใช่ว่ามีแล้วก็อยากจะกินกาแฟแล้วไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะไม่ใช่นะครับเขาอยู่อย่างยากลำบากมากๆขวัญและกำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญไม่ใช่เฉพาะแค่สำหรับทหารแต่สำหรับครอบครัวของทหารด้วยถูกต้องไหมครับอย่าลืมว่าหนึ่งคนเขามีพ่อมีแม่มีพี่น้องมีญาติซึ่งเขารู้ว่าลูกของเขาหลานของเขาน้องของเขาเนี่ยพี่ของเขาเนี่ยอยู่ด่านหน้าการสร้างขวัญและกำลังใจในมุมของทหารอยากให้ท่านพลเอกรังสีพูดนี้ผมอยากจะมันเป็นประเด็นที่พี่ตู่จุดมาแล้วผมอยากให้ท่านขยายความนิดนึงในฐานะที่ท่านเป็นทหารเรื่องของขวัญและกำลังใจคือแบบนี้เวลาคุณต้องออกสนามเนี่ยสิ่งแรกที่คุณคิดเนี่ยคุณจะต้องไปเสี่ยงแน่ๆเพราะมันไม่ได้ไปเที่ยวยิ่งถ้าคนมีพ่อแม่ที่แก่มีลูกเมียที่ต้องดูแลเนี่ยคุณก็จะว่ามันเครียดแต่ว่าหน้าที่อ่ะมันต้องไปแล้วก็มันปฏิเสธไม่ได้ถึงเขาถามว่ามีทหารไว้ทำไมไงก็มีไว้ตอนเนี้ยตอนที่มันลบกันเนี่ยเพราะนั้นผมก็เบื่อไอ้พวกปากเก่งอ่ะเก่งวาทกรรมไปเรื่อยว่ามีทหารไว้ทำไมเอานี่ไอ้คนพูดกล้าไปกับผมวันนี้ไหมเนี่ยไปอยู่กันที่ศรีสะเกษนะไปนอนฟังระเบิดกันเนี่ยผมเป็นนายพลเกษียณแล้วด้วยเนี่ยที่พูดปากเก่งแบบนี้เดี๋ยวเราไปอยู่ที่ฐานกันเลยนะครับคือวันนี้เนี่ยคุณจะมาอย่าเล่นวัฒกรรมคุณจะทำให้แตกสามัคคีนะทุกคนวันนี้ต้องมีหน้าที่คือคนที่ไม่ได้ไปทำหน้าที่ก็ต้องเอาใจนะเราส่งกำลังใจไปอะไรที่ช่วยได้เราก็ช่วยนะครับแต่คุณอย่ามาพูดแบบนี้คุณจะพูดว่าทหารเกณฑ์อย่างนู้นอย่างนี้แล้วคุณทำอะไรสสอย่างพวกคุณก็ได้แต่พูดไปเรื่อยใช่ไหมฮะไม่ได้มีประโยชน์นะถ้าคุณแน่จริงไปคุณไปกับผมเลยไปอยู่แนวหน้าในการไปวัดกันมาครับผมก็เสียแล้วด้วยจริงๆพวกคุณคือกองหนุนไอ้สสที่อยู่ตอนเนี้ยนะฮะเนี่ยผมถึงบอกว่าประเทศเราเนี่ยนะนอกจากศึกนอกแล้วยังมีศึกในนะครับแล้วเป็นศึกในที่ไม่รู้ภาษีภาษาไม่รู้กาลเทศะไม่รู้ช่วงเวลาวันนี้เราเอาอธิปไตยของประเทศเป็นเดิมพันครับถูกไหมฮะแล้วคุณจะมาสร้างความแตกแยกเพื่ออะไรคำที่ทั้งสองท่านพูดเมื่อสักครู่นี้ตรงกันก็คือคำว่ากาลเทศะครับที่จริงแล้วเนี่ยในพรรคเขาเองอย่างกับไอ้เจ้าวิโรจน์เนี่ยเขายังโพสต์ดีนะว่าให้หนึ่งสดุดีบรรดาทหารที่เสียชีวิตและให้กองทัพได้ดูแลอย่างดีที่สุดในฐานะกรรมาธิการมันก็ต้องพูดแบบนี้ดิคนเป็นนักการเมืองแต่ว่าในยามศึกสงครามเนี่ยมันไปพูดแบบนี้เนี่ยนะครับปัญหาก็คือว่าคุณจะได้อะไรนะครับเพราะว่าประชาชนที่เลือกคุณไปนั้นเนี่ยเขาก็เป็นคนไทยที่รักชาติบ้านเมืองนะใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับในเรื่องบูรณภาพดินแดนนั้นมันไม่เกี่ยวกับเจนนะครับไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ตามถ้าไม่มีแผ่นดินสักอย่างเนี่ยนะครับเจนไหนมันก็อยู่ไม่ได้นี่นะฮะคุณวิโรจน์ลัคนาดิศรไหนคุณจตุพรพูดถึงคุณวิโรจน์ที่โพสต์เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูคือเผอิญอยู่ในนี้นะฮะสสวิโรจน์เขาผมว่าเขาโพสต์ดีนี่เทียบกันอยู่ในพรรคเดียวกันเดี๋ยวทั้งทีมงานเอาภาพขึ้นเลยแต่เอาดูจากตรงนี้ก่อนก็ได้เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังกรรมาธิการทหารจะติดตามเพื่อให้ทหารที่พลีชีพเพื่อชาติและทหารที่ได้รับบาดเจ็บตลอดจนครอบครัวของพวกเขาได้รับการดูแลจากรัฐอย่างเต็มที่ที่สุดนี่คือคนจากพรรคเดียวกันนะครับ
คนจากพรรคประชาชนนะครับแต่คุณผู้ชมตัดสินเอาเองว่าการโพสต์ของคนนี้คุณวิโรจน์ ลักษณะอดิศรกับการโพสต์ของคุณจิรัตน์ทองสุวรรณท่านรู้สึกยังไงแต่ที่แน่ๆคุณผู้ชมครับท่านรังสีพูดชัดเจนพี่ตู่พูดชัดเจนเรื่องของขวัญและกำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดณตอนนี้สำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวทหารที่อยู่ด่านหน้าเมื่อวานนี้ผมได้เปิดคลิปหนึ่งซึ่งเปิดออกมาแล้วมีหลายความรู้สึกมากผมสองจิตสองใจในการที่จะเปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะมันเป็นคลิปที่บางทีมันแล้วแต่คนจะตีความแต่สำหรับผมต้องการให้เห็นว่าทหารทุกนายเสียสละนะครับแล้วเราอยากจะส่งกำลังใจให้กับทหารทุกนายจริงๆกับครอบครัวด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการคือขวัญและกำลังใจที่ส่งให้เขาได้รับรู้ว่าคนไทยทั้งประเทศเราอยู่เคียงข้างคุณนะเราอยู่กับคุณถึงแม้เราจะไม่ได้ไปถือปืนอยู่กับคุณแต่เราจะไม่ทำลายขวัญและกำลังใจของคุณคลิปนี้ผมขออนุญาตเชิญครับ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you วันเกิดน้องเก่งนะครับอยู่ชายแดนมันเกิดเดิมอยู่ในระบังเกอร์ฉลองวันเกิด อยู่ดีมีแห้งเนาะ จ่าเอ็มคนเดิม ตรวจการได้น้องเด้อ จ่าเอ็มคนเดิมครับอยู่กับจ่าเอ็มมีแต่ความสุขนะครับ สวัสดีครับ ตรวจการได้น้อง เอากินแล้วตาตื่น ก็ท่ามกลางเสียงหัวเราะอาจจะหัวเราะได้จากใบหน้า แต่ใจผมเชื่อว่าก็กังวลใจเนาะเพราะเราก็ไม่รู้ว่าอีระเบิดมันจะลงเมื่อไหร่จะโดนยิงเมื่อไหร่จะได้กลับบ้านหาครอบครัวหรือไม่นี่แหละครับเราต้องส่งกำลังใจไปครับเดี๋ยวพูดนิดได้ไหมกำลังจะจัดงานจากแนวหลังสู่แนวหน้าเนี่ยเป็นการย่อส่วนที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิที่เคยจัดเนี่ยแต่ว่าจะจัดในวันอาทิตย์นี้ตั้งแต่เที่ยงวันเป็นต้นไปศิลปินตั้งแต่พี่หงาคาราวานแฮมเมอร์หลายวงนะครับแล้วก็บรรดานะครับในคณะก็จะมาร่วมในการพูดจากัน เพื่อจะส่งกำลังใจให้นะครับที่สำนักงานพีทีวีรามอินทรา40 แยก 33/1นะครับเที่ยงวันถ้าใครว่างก็เชิญกันไปที่นั่นไปให้กำลังใจกันส่งเสียงนี่ฮะคุณผู้ชมผมขออนุญาตไปต่อกันที่เรื่องของการสื่อสารกันนิดหนึ่งนะว่าฝั่งกัมพูชาเขาสื่อสารอย่างไรออกมานะครับกัมพูชาวันนี้มาอีกแล้วนะฮะ มาลีโสเจียตามาลีมาสมชื่อนะครับปล่อยเฟกนิวส์โจมตีใส่ไทยคุณผู้ชมวันนี้เธอกล่าวหานะครับบอกว่าหากไม่มีการดำเนินการใดๆเพื่อเอาผิดกองทัพไทยนี่ผมต่อเนื่องเกี่ยวกับทหารเลยนะท่านพลเอกรังสีนี่นะเขาพูดอย่างนี้นะหากไม่มีการดำเนินการใดๆเพื่อเอาผิดกองทัพไทยพรุ่งนี้กองทัพไทยอาจจะทำเช่นเดียวกันกับประเทศอื่นๆที่อ่อนแอและเล็กกว่าตนเองครับฟังเสียงครับIf no action to taking to hold the Thai army accountable for the illegal action, the situation will escalate. Today, the Thai army invade Cambodia. Tomorrow, the Thai army may do the same to other countries that are weaker or smaller than itself. This will seriously affect peace and security in Thai region นี่นะฮะมาลีโสเจียตามาตามนัดจริงๆนะฮะเรื่องของการปล่อยเฟกนิวส์ต้องบอกว่าเฟกนิวส์นะครับอย่างนี้ฮะเพราะว่ารัฐมนตรีกัมพูชาอ้างไทยยิงใส่โรงพยาบาลของกัมพูชานี่นะครับต้องเพิ่มเติมนิดนึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสารสนเทศของกัมพูชานายเนตรภักตราออกมาเปิดเผยกับสื่อมวลชนกัมพูชาพร้อมเผยแพร่ภาพอ้างว่ากองทัพไทยได้ยิงถล่มโรงพยาบาลประจำอำเภอซัมปาวลุนจังหวัดพระตะบองโดยกระสุนปืนใหญ่ตกบนถนนในเขตโรงพยาบาลและมีการระบุด้วยนะว่าการโจมตีของฝ่ายไทยตลอด4วันที่ผ่านมาส่งผลให้พลเรือนชาวกัมพูชาเสียชีวิตละ10 รายและบาดเจ็บอีก60 รายขณะที่ในโลกสังคมออนไลน์ของไทยตั้งข้อสังเกตว่าเดี๋ยวนะถนนไม่ได้เป็นรอยเลยแม้แต่นิดเดียวถ้าโดนกระสุนปืนใหญ่จริงๆเนี่ยพื้นถนนมันจะอยู่ในลักษณะแตกกระจายเป็นหลุมกว้างเนี่ย
สังเกตดีๆคุณผู้ชม ลูกกระสุนปืนใหญ่เหมือนถูกนำมาวางเอาไว้ใช่หรือไม่ เช่นเดียวกับลูกระเบิดข้างโอ่งท่านพลเอกรังสี เห็นภาพนี้วิเคราะห์หน่อยฮะเฟกนิวส์จากกัมพูชาจัดให้หน่อยฮะ1 ชุดเนี่ยฮะเหมือนเหตุการณ์เหตุการณ์ก่อนหน้าเนี่ยที่เอาระเบิดมาวางข้างๆโอ่งจำได้ไหมฮะแล้วโอ่งไม่แตกอ่ะเช่นเดียวกันบอกว่าโรงพยาบาลตกใส่พื้นแต่พื้นนี่เรียบกริบ ก็คือแบบนี้มาลีเนี่ยผมไม่สงสัยเลยว่าทำไมคือเขาได้พลโทเร็ว ทำไมฮะ ก็หน้าที่เขาอย่างเดียวคือเฟกนิวอ่ะ โอเค กับพูดโกหกให้ทั้งโลกฟังแล้วก็พูดแบบหน้าตาเขาแบบน่าเชื่อถือนะ คือหน้าเขาจะเครียดอ่ะ ฮะ นะครับเพราะฉะนั้นเราอย่าไปฟังเขาเลยไม่มีประโยชน์อ่ะเพราะเราฟังมาหลายรอบแล้ว แล้วจริงๆ ไม่ควรจะเอาที่เขาแถลงมาเปิดแล้ว เพราะว่ามันไม่มีสาระนะครับ เพราะเขาเป็นบุคคลที่เป็นโมฆะสตรีอ่ะ แต่เราต้องสื่อสารเพื่อให้คนไทยเราเองได้รู้ว่าไอ้นี่มันเฟกนิวแล้วก็สื่อสารไปที่ชาวโลก this is fake news it's not real it's fake 这是假新闻不是真的新闻假新闻 fake news เราต้องสื่อสารออกไปแบบนี้ คือการโกหกของมาลีเนี่ยเป็นการโกหกเพื่อใส่ร้ายประเทศไทย ถูกครับ และก็สร้างความชอบธรรมให้กัมพูชาคือพูดง่ายๆว่าเนี่ยนะครับก็เทียบกับคนของเรา เทียบคนของเราที่พูดจะข้อเท็จจริง หรือจะใส่ร้ายก็ตามจะเห็นว่าถึงความต่างของความที่ไม่เข้าท่าทั้งคู่เนี่ยลองเทียบกรณีของไอ้เจ้ามาลีเนี่ยกับคนของไทยเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราเองก็จะเห็นว่ากัมพูชานั้นเนี่ยเขาพร้อมจะพูดดำเป็นขาวขาวเป็นดำและไม่สนใจนะครับเตรียมบทมาจากบ้านเลยแล้วก็อธิบายอะไรก็ได้นะครับแล้วไม่แคร์ด้วยนะครับถ้าคนจะจัดฉากวางระเบิดโชว์แบบนี้เนี่ยมันต้องสมเหตุสมผลไหมแต่วางเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยก็คือหมายความว่าพร้อมจะโกหกหน้าตาเฉยไม่รู้ไม่ชี้จะพูดอย่างเงี้ยแต่ว่าพวกนี้ก็จะพูดนำเราก็มีหน้าที่บางครั้งก็ต้องไปแก้ตามเห็นไหมแต่ว่าเราต้องผมว่าความเท่าทันทุกเรื่องราวเนี่ยนะครับบางครั้งเราไม่จำเป็นจะต้องตามแต่เราต้องข้ามไปแล้วให้เขาเป็นฝ่ายตามซะบ้างผมว่าการสื่อสารที่ดีเนี่ยมันต้องเป็นแบบนั้นนะเราต้องเป็นคนจุดประเด็นไม่ใช่ตามประเด็นถ้าตามประเด็นก็จะตามอยู่เรื่อยๆไอ้นู่นก็หย่อนโกหกเรื่อยๆเราก็ตามแก้พอแก้เรื่องนี้มันหย่อนใหม่อีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเป็นจุดประเด็นนำประเด็นทุกเรื่องโดยเฉพาะในสมรภูมิอันนี้ครับคุณตู่ครับคำถามเดียวที่ผมจะถามท่านรังสีเช่นเดียวกันนะครับก็คือว่าถ้าสมมุติเกิดมีการโทรสายตรงหาคุณอนุทินจริงๆจากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งเราไม่รู้จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับแล้วจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าเราไม่รู้นะแต่ถ้าโทรมาจริงๆถ้าให้คุณตู่แนะนำว่าควรจะต้องทำอะไรยังไงกับท่านอนุทินรวมถึงท่านรังสีด้วยนะครับจะแนะนำอะไรยังไงควรจะทำอะไรยังไงคือคุณอนุทินต้องบอกว่าที่ประธานาธิบดีทำมาเป็นสักขีพยานเนี่ยประเทศไทยก็ยึดถือแต่กัมพูชาก็ละเมิดเช่นเดียวกับเคยละเมิดก่อนหน้านี้มา600 กว่าครั้งนะครับในช่วงที่มี MOU 43ดังนั้นเนี่ยนะครับประเทศไทยมีสิทธิ์ที่จะปกป้องตนประธานาธิบดีทำเนี่ยเขาบอกว่าต้องให้หยุดเดี๋ยวนี้อนุทินเขาต้องกล้าพูดว่าถ้าหยุดเนี่ยประชาชนเขาไม่หยุดนะประชาชนก็ต้องมาไล่ผมก็ไม่ได้เป็นนายกต่อไปเพราะอย่างไรคนก็จะไม่ยอมเพราะฉะนั้นเนี่ยประธานาธิบดีทำต้องเข้าใจว่าผมเป็นนายกได้เพราะประชาชนจะต้องยึดผลประโยชน์ของชาติเป็นใหญ่ผมตามประธานาธิบดีทำผมจะไปก่อนนะครับเพราะฉะนั้นขอใช้สิทธิ์และความจริงนั้นเนี่ยเขาไม่ให้เกียรติประธานาธิบดีทำตามที่แบบพี่รังสีว่าเพราะว่ามานั่งเป็นสักขีพยานแม้จะได้แรเอิร์ธไปบ้างแต่ว่าเฮ้ยแสดงว่าคุณไม่ได้ปฏิบัตินะสัญญาสันติภาพที่ไม่เป็นจริงคือพูดนะครับไม่ใช่ว่าตัดสายพูดแต่ว่าไม่ทำตามและอธิบายข้อเท็จจริงให้ฟังนะครับแล้วก็เดินหน้าต่อไปแล้วก็ขอความกรุณาว่าอเมริกาอย่าโปรดจะได้เข้ามายุ่งนะครับให้เป็นเรื่องระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับของสองประเทศคือเราต้องเข้าใจว่าสงครามมันต้องจบเสียก่อนนะสงครามมันต้องเบ็ดเสร็จเสียก่อนสันติภาพมันจึงได้เกิดขึ้นเอาเราเหมือนเราดูว่านะครับถ้าอเมริกาไม่ซัดญี่ปุ่นที่ฮิโรชิมานางาซากินะครับเป็นแผลใหญ่เนี่ยจักรพรรดิญี่ปุ่นก็ไม่ลงนามยอมแพ้หรือแม้กระทั่งฮิตเลอร์ไม่ไปตายฤดูหนาวที่รัสเซียเนี่ยนะครับสงครามนั้นก็ไม่จบนะครับสันติภาพก็ไม่เกิดตามหลังมาวันนี้ก็เหมือนกันเพราะเป็นสงครามที่มันค้างคา28 กรกฎาคมไงมันยังไงสันติภาพมันเกิดไม่ได้
ถ้าสงครามเนี่ยนะครับมันยังไม่จบมันยังไม่สุด ยังไม่รู้ผลว่าแพ้ชนะคืออะไรนะครับถ้าสงครามแบบกักก็รบกันไปตลอดชาติ แต่ว่ารบจนจบแล้วก็เอามาสันติภาพจะเกิดหลังจากนั้นเขาบอกว่าสงครามตามด้วยสันติภาพแต่ว่าไม่ใช่ว่าสันติภาพอยู่ท่ามกลางระหว่างสงครามมันไม่เคยมีอยู่จริง โอเค ท่านพลเอกรังสีถ้าได้พูดกับท่านอนุทินท่านนายกรัฐมนตรีถ้าเกิดทรัมป์โทรมาท่านจะแนะนำยังไงครับ ผมจะให้ท่านนายกอนุทินรับสาย อืม แต่รับสายแล้วต้องมีเงื่อนไข ยังไงครับ ก็คือการเจรจาเนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อเราพร้อม แล้วผมจะใช้กระทรวงต่างประเทศเนี่ยเป็นผู้ประสานกับกระทรวงต่างประเทศสหรัฐคือไม่ใช่ว่าโทรปุ๊บเราจะต้องไป คือมันจะต้องมีเขาเรียกว่าพิธีทางการทูตโปรโตคอลของการร่วมประชุม จะจัดประชุมที่ไหน จะประชุมในหัวข้ออะไร ครับ ไอ้เรื่องหยุดยิงเนี่ยเราก็บอกว่าเราหยุดแน่แต่ว่าต้องมีเวลาของเราอะที่เราจะหยุดยิง ไม่ใช่ว่าโทรปุ๊บหยุดเลยนะครับเพราะอะไรเพราะต้องอ้างได้ว่าเราจะต้องคุยกับฝ่ายความมั่นคงของเราคุยกับสภาความมั่นคงของเรา คุยกับกระทรวงต่างประเทศของเราเพราะผมมั่นใจนี้นะว่าเราใช้เวลาอีกไม่กี่วัน เราสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ ในส่วนที่การมันจะลบป้องปังเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันก็น่าจะมี แต่ไอ้ใหญ่ๆเนี่ยผมมั่นใจว่าจะจบภายในอีกไม่กี่วัน ก่อนปีใหม่ ก่อนแน่นอน ผมสังเกตดูแบบนี้ ยังไงฮะ ทุกครั้งที่กัมพูชาเริ่มเสียเปรียบทรัมป์จะออกมาทันที ถูกไหมฮะเอาคุณดูจากการลบครั้งแรก5 วัน 4 คืนทรัมป์โทรมาให้หยุดยิงเกิดการประชุม พอเราปิดด่านมันกำลังจะเสร็จทรัมป์โทรมาให้มาเซ็นไอ้ปฏิญญาสันติภาพ ที่มาเลเซีย งวดนี้เหมือนกันเนี่ยเพราะนั้นจากนี้ไปเนี่ยเราต้องจัดการให้ได้ตามแผนของเราให้บรรลุภารกิจ ก็คือ 1 เอาอธิปไตยคืน ครับ 2 ไล่ทำลายอาวุธที่มันมีสมรรถภาพแรงสูงที่มันจะทำลายเราให้ได้มากที่สุดนะครับเพราะยังไงผมเชื่อว่ามันทุกอย่างมันต้องจบที่โต๊ะเจรจาแต่ว่ามันต้องจบในขณะที่ว่าเราต้องควบคุมสนามรบได้ เพราะการที่เราควบคุมสนามรบได้เราได้เปรียบในสนามรบเราจะได้เปรียบที่โต๊ะเจรจาโอเคเดี๋ยวไปฟังประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์อีกครั้งหนึ่งนะฮะที่เขาพูดนี้เวทีปราศัยที่รัฐเพนซิลเวเนียนะครับจริงๆหลังจากนี้เขามีพูดอีกทีนึงนะเกี่ยวกับเรื่องของการโทรหาฟังตรงนี้ก่อนครับ have to make a phone call. And I hate to say this, one named Cambodia, Thailand, that had started up today, tomorrow I have to make a phone call, and I think they'll get it. Who else could say, I'm going to make a phone call and stop a war of two very powerful countries, Thailand and Cambodia? They're going at it again. But I'll do it. So we're making peace through strength. That's what we're doing. นั่นก็คือสิ่งที่ท่านพูดนะครับก็ทั้งสองท่านก็แนะนำไปแล้วว่าควรจะเป็นยังไงนะถ้าเขาโทรมาจริงๆนะครับแต่ผมขอไปอีกประเด็นหนึ่งนะอันนี้เป็นประเด็นสำคัญเหมือนกันก็คือเรื่องของทางด้านของเอกอัครราชทูตกัมพูชาประจำ UN นะอันนี้คือนายคุณแก้วเชียร์ได้ยื่นหนังสือถึงคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ UNSC นะครับให้ดำเนินการเอาผิดต่อไทยโดยระบุว่ากองทัพไทยใช้กำลังโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายและกระทำการรุกรานต่ออธิปไตยและบูรณภาพของกัมพูชารวมถึงโจมตีพลเรือนและสร้างความเสียหายต่อโบราณสถานเช่นปราสาทเขาพระวิหารเขาเอาตรงนี้มาบอกว่านี่ไงเพราะตามถ้าสมมุติเป็นมรดกโลกก็จะถูกเว้นถูกต้องไหมฮะในยามสงครามเขาจะไม่ให้ทำลายแต่ตอนนี้กลายเป็นเขากำลังฟ้องนี่ไงไทยมายิงปราสาทพระวิหารแต่ในข้อเท็จจริงแล้วเรามีข่าวเรามันก็ชัดเจนแล้วว่าเขาใช้ปราสาทมาเป็นตัวบังเหมือนเป็นโล่ก็เหมือนเขาเอามนุษย์มาเป็นโล่ตอนนี้คุณทีมตามหลักสงครามนะครับที่หมายของพลเรือนเนี่ยหรือเป้าหมายทางพลเรือนเนี่ยถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเอาเกียรติการทางการทหารเนี่ยเข้าไปอยู่อย่างกรณีเขาวิหารเนี่ยมันสร้างเกินไปมันติดแอนตี้โดนข้างบนเราถึงต้องทำลายมันนี่ไงอันนี้ใช่ครับอันเนี้ยไอเครนตัวเนี้ยมันติดแอนตี้โดนอยู่ข้างบนซึ่งเราตรวจสอบแล้วว่าแช่ชัดเราถึงทำลายนะครับอันเนี้ยก็คือเป้าหมายทางทหารได้เลยนะครับเหมือนกันที่ต่างประเทศที่คุณทีมก็ได้ยินไงมันเอาจรวดไปซ่อนอยู่ในโรงเรียนอนุบาลเขาก็ยิงทำลายที่โรงเรียนอนุบาลเพราะถือว่าเขาสร้างความเสี่ยงให้กับของเขาเองประชาชนเขาเองอันนี้เป็นหลักสากลถึงเรามีข่าวเรียกว่าไอ้ประเทศนี้ลบกันทำไมมันโจมตีโรงพยาบาลทำไมโจมตีโรงเรียน
เพราะว่ามันเอาอาวุธเนี่ยหรือเอากองบัญชาการเนี่ยไปอยู่ในนั้น ซึ่งมันจะเอาพวกเนี้ยเป็นโล่ป้องกัน แล้วก็เอาภาพมาฟ้องบอก ถูก นี่ไง ครับ เห็นไหมโจมตี ใช่ โรงเรียนโจมตี ใช่ครับ โรงพยาบาลโจมตีน้ำมรดกโลก ครับแล้วจริง ๆ แล้วเราสืบทราบมาแน่ชัดแล้วว่ามันเอาแอนตี้โดรนไปติดอยู่บนเครน อืม เราถึงต้องทำลาย คือเครนคงไม่ได้สร้างสมัยพระเจ้าชัยวรมันละมั้ง ครับ คือมันไม่คือการซัดของไทยเนี่ยไม่ใช่ซัดเข้าในตัวปราสาทพระวิหาร แต่เป็นเครนซึ่งอยู่บริเวณใกล้เคียง ในชีวิตผมนี่ขึ้นไปปราสาทพระวิหารสัก2 ครั้งเนี่ย ครับ ผมเข้าใจชัยภูมิเพราะเดินดูนะครับในพื้นที่ที่เดินกันได้นะครับเพราะฉะนั้นกองทัพไทยย่อมมีสิทธิ์นะครับในการปกป้องตนนะครับและก็ไม่ใช่ตัวปราสาทเป็นเพียงแค่เครนนะครับที่เป็นภัยคุกคามกับเรา นี่นะชัดเจนนะไอ้ประเด็นนี้ชัดเจนนะครับคุณผู้ชมครับ ผมขอไปอย่างนี้ได้ไหมฮะมาดูมุมสื่อกันนิดนึงได้ไหมฮะคุณโบ มุมสื่อนอกนะครับสื่อนอกนะครับรายงานกันอย่างไรนะฮะมีของรอยเตอร์ CNN แล้วก็มี France 24นะครับมาทีละสื่อเลยนะรอยเตอร์ก่อนละกันนะครับเขาพาดหัวข่าวทั้งหมดเราจะเห็นว่าสื่อต่างชาติมองเรื่องนี้เหมือนกำลังรออะไรบางอย่างหรือเปล่า Thailand and Cambodia keep fighting across contested border ahead of expected Trump calls ความหมายคือไทยกับกัมพูชาใช่ไหมฮะก็สู้รบกันนะครับในตามแนวชายแดนเพื่อที่จะรอว่าอาจจะมี expected Trump calls ก็คือความหมายคือการโทรศัพท์จากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เพื่อที่จะยุติศึกหรือไม่พระเอกขี่ม้าขาวทรัมป์ประมาณนั้นนะครับนี่คือรอยเตอร์ใช่ไหมไปดู CNN หน่อยครับต่อกันที่ CNN ครับคุณผู้ชมนิดเดียวสั้นๆ Thailand and Cambodia are fighting again leaving a Trump brokered peace agreement on brink of collapse what happened ไทยและกัมพูชาเกิดความขัดแย้งอีกครั้งทำให้ข้อตกลงสันติภาพที่ทรัมป์เป็นคนไกลเกลี่ยเนี่ยใกล้จะพังทลายเกิดอะไรขึ้นนี่คือ CNN ไปต่อกันที่ France 24 ของฝรั่งเศสนะ France 24 ว่าไงฮะมาแล้วครับ deadly Thailand Cambodia border clashes intensify ahead of expected Trump call นะครับนี่ฮะการปะทะระหว่างไทยกัมพูชาทวีความรุนแรงขึ้นในวันพฤหัสบดีตามแนวชายแดนเนี่ยนี่คือพาดหัวข่าวคือทวีความรุนแรงขึ้นในวันพฤหัสบดีก่อนที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะโทรศัพท์หาทั้งสองฝ่ายความหมายคือสื่อต่างชาติกำลังดูอยู่ว่าเฮ้ยไอ้ไทยกัมพูชามันจะหยุดได้ด้วยคนกลางใช่ไหม คือผมว่าเขา เนี่ยเขาเหมือนโปรยมาให้เป็นอย่างนั้น ไม่ถ้าผมอ่านจริงๆนะเขาดิสเครดิตทำนะ อ๋อ อันเนี้ย ตีความเป็นอย่างนั้น ถูกครับ เพราะว่าแบบนี้เขาเล่าเลยว่ามีการปะทะกัน ซึ่งการปะทะกันระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยทำเองเนี่ยเป็นคนที่เจรจามารอบแล้ว ครับ ก็แสดงว่าทำเนี่ยหมดมนขัง ผมมองแบบนั้นนะ พี่ตู่คิด และ แค่เรื่องของพาดหัวข่าวของ แล้วโดยหลักเนี่ยประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยเขาไม่เคยเจรจาหยุดได้แม้แต่เพียงศึกเดียวนะไม่ว่ารัสเซียยูเครนอิสราเอลปาเลสไตน์นะครับถ้าเขามีมนต์ขลังจริงเนี่ยเขาก็หยุดได้ แต่หยุดไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นพอมาเจรจาสันติภาพไทยกัมพูชาที่ตัวเองเป็นสักขีพยานนะครับกันจีนด้วยนะครับอันวาก็ได้โชว์กันมานั้น ก็เห็นอยู่แล้วว่าฝีมือเขาเสมอต้นเสมอปลายเนี่ยก็ผลลัพธ์ไม่ต่างกัน โอเคครับคุณผู้ชมผมขอไปประเด็นหนึ่งนะนี่คือภาพรวมๆของต่างชาติที่2ท่านก็ให้ความคิดเห็นแต่อันนี้ประเด็นนี้สำคัญเพราะมันเกี่ยวข้องกับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยประมาณ 6,000 คนนั่นนี่คือตัวเลขของท่านโฆษกตม.ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนะครับเป็นตัวเลข 6,000 คนคืออย่างนี้ฮะวันนี้ครับที่ด่านอรัญญประเทศปอยเปตผู้สื่อข่าวรายงานเข้ามาบอกว่าชาวกัมพูชาจำนวนมากนะสามารถเดินทางกลับประเทศได้ตามปกตินะท่านรังสีคุณตู่ครับแต่ปัญหาอยู่ที่คนไทยครับคนไทยที่ต้องการกลับเข้ามาที่ประเทศของเรากลับบ้านมาเนี่ยไม่ถูกปล่อยตัวครับก็คือตามเวลาที่นัดหมายไว้ตอน 10 โมงเช้าทั้งที่ฝั่งไทยเตรียมพร้อมทุกอย่างแล้วมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่กัมพูชาบางส่วนนะฮะเรียกเก็บเงินจากคนไทยทำให้ขั้นตอนมาล่าช้าแม้ภายหลังฝ่ายกัมพูชาจะยืนยันว่าจะปล่อยตัวโดยไม่เก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นแต่จนถึงช่วงบ่ายก็ยังไม่มีการส่งตัวคนไทยกลับมาขณะที่เมื่อช่วงเวลาประมาณ 16 นาฬิกาที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้นะครับท่านพลเรือตรีสุรสันต์คงสิริโฆษกกลาโหมนะฮะก็คือเสเม่นอัปเดตความเคลื่อนไหวสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาก็พูดถึงประเด็นนี้ว่าทางการไทยกำลังอำนวยความสะดวกโดยกระทรวงการต่างประเทศนะฮะประสานไปยังกระทรวงการต่างประเทศของกัมพูชาเพื่อช่วยให้คนไทยที่ตกค้างอยู่ฝั่งกัมพูชาได้กลับภูมิลำเนาโดยเร็ว
จะกักตัวคนไทยไว้ทำไมท่านพลเอกรังสี ไม่คือแบบนี้กัมพูชาเนี่ยเขาจะใช้เล่ห์เหลี่ยมแบบนี้อยู่ตลอดเวลา แล้วก็ โอ้โห พูดง่ายๆว่า ทำทุกอย่างเลยนะ เขาละเมิดทุกอย่างนะเพราะนั้นเราต้องทำใจแล้วอะนะครับ ตอนเนี้ยทำอย่างอื่นไม่ได้อะก็ขนาดข้อตกลงที่เราทำกับเขาละเมิดต้อง600 กว่าครั้ง และเพิ่งเซ็นปฏิญญาสันติภาพหยกล่าสุดก็ละเมิดทุกอย่าง ทั้งไม่ปราบสแกมเมอร์ทั้งวางระเบิด ทั้งเคลื่อนย้ายกำลังนะครับ หมดทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องสงสัยหรอกไอ้เรื่องเนี้ยนะครับ ไอ้ที่ว่าจะออกจากด่านแล้วต้องเก็บเงินด้วยเนี่ย อย่างนี้นะครับคุณผู้ชมมีรายงานเข้ามา มีรายงานด่วนเข้ามานะครับ คุณตู่ฟังพร้อมๆกัน ครับ กับท่านรังสีจะมีการออกมาเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของพรรคการเมืองใหญ่พรรคหนึ่งเป็นพรรคการเมืองขนาดใหญ่พรรคหนึ่งประมาณทุ่มกว่าๆนี่นะครับ นี่คือรายงานเข้ามานะครับ สายรายงานเข้ามาคุณโบพูดมาในหูของผมนะครับ วันนี้นะฮะมันเกิดความวุ่นวายในสภาครับ วุ่นวายในสภาและแหล่งข่าวข้อมูลรายงานข่าวเข้ามาบอกว่าอาจประมาณทุ่มกว่าๆใช่ไหมจะมีความเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ ครั้งสำคัญแล้วกัน ซึ่งเราไม่รู้มันคืออะไร แต่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างทางการเมืองหรือเปล่า ยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ อันนี้ผมไม่ทราบ แต่อันนี้คือรายงานข่าวเข้ามาแบบนี้เดี๋ยวทางทีมงานของพยายามที่จะลองเจาะเข้าไปเรื่อยๆ ลองดูว่าไอ้ความเคลื่อนไหวนั้นมันคืออะไร แต่อยากให้คุณผู้ชมติดตามไปเรื่อยๆนะครับประมาณสักทุ่มนิดๆนะท่านพลเอกรังสี ครับ แต่ถ้าจะให้ทั้งสองท่านวิเคราะห์ท่านคิดว่ามันคือประเด็นอะไรนั่นข้อที่หนึ่งนะครับข้อที่สองครับรัฐบาลตอนนี้อยู่ในสถานการณ์อย่างไรเอางี้ดีกว่างั้นก่อนที่เราจะมาฟังวิเคราะห์กันนะผมขออนุญาตคุณผู้ชมนิดเดียวสั้นๆนะครับผมขออนุญาตมอบของก่อนนะครับในช่วงนี้ ขอบคุณ แต่อยากให้คุณผู้ชมฟัง ขอบคุณ กัน ครับ ต่อเนื่องนะครับ ขอบ ท่าน คุณ พล ครั เอบ กสีครับพี่ตู่ครับ คือถ้ามอบของผมคงเข้าใจว่าพวกผมของขาด ขอขอบคุณนะครับเม็ดขาดจริงชอบกินไหมฮะอันเนี้ย ชอบกิน ขอขอบคุณเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มานะครับมี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนคุณผู้ชมอยู่กับผมต่อนะครับขอบคุณไมบาซินที่อยู่เคียงข้างเราเพราะฉะนั้นผมอยากให้คุณผู้ชมอยู่เคียงข้างเราเพราะจะมาฟังการวิเคราะห์ของทั้งสองท่านและทุ่มนิดๆที่เขาบอกเนี่ยพรรคการเมืองพรรคใหญ่จะออกมาเคลื่อนไหวอะไรบางอย่างอยากจะให้ฟังเดี๋ยวผมทีมงานของผมน้องโบเนี่ยพยายามที่จะเจาะหาข้อมูลเพิ่มเติมนะแป๊บหนึ่งนะครับคุณผู้ชมแต่ผมขออนุญาตต่อเลยนะครับท่านรังสีครับนี่นะครับ ขอบคุณฮะ ครับนะครับพี่ตู่ครับ ครับขอบคุณ นี่ฮะคุณผู้ชมยาดมสมุนไพรยาดมสมุนไพรตรามังกรทอง อันนี้คือสูตรดั้งเดิมนะสีน้ำเงินนะครับแต่ของเขามีสูตรดอกไม้หอมด้วยซึ่งสูตรดอกไม้หอมได้รับรางวัล Premium Herbal Products นะผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพปี 2568 จากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะครับบรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะหอมเย็นชื่นใจจากอ้วยอันโอสถนะครับขอบคุณมากๆครับอ้วยอันโอสถที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับต่อกันที่ Seago Electric ที่อยู่เคียงข้างเราเช่นเดียวกันเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กครับที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานทำได้ทั้งเมนูร้อนเย็นครบจบในเครื่องเดียวเครื่องปั่นร้อนเย็นนะฮะ Silent Pro เทคโนโลยีลดเสียงรบกวน2 เท่า Digital Control ควบคุมการทำงานได้อย่างแม่นยำเพื่อผลลัพธ์ที่สม่ำเสมอขอบคุณ Seago Electric ที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงและ Seago Electric นะครับขอมอบเครื่องบดสับอาหารแบบไร้สายฮะพี่ตู่ทำกับข้าวหรือเปล่าฮะเหลือให้เอาให้คนที่ทำกับข้าวแล้วกันแบบพกพาเสียบสาย USB ชาร์จได้ผมไม่ได้ทำกับข้าวแต่ทำหน้าที่ในการล้างจานโอเคครับเดี๋ยวท่านบริหารสีครับจาก Seago Electric ขอบคุณมากๆเลยนะครับต่อกันที่กรดไหลย้อนถ้าท่านมีกรดไหลย้อนต้องวันเกิดครับยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนถ้ามีกรดไหลย้อนต้องวันเกิดครับขอบคุณมากๆเลยนะครับวันเกิดยาสามัญประจำบ้านที่จะต้องมีติดไว้ที่บ้านนะครับวันเกิดครับกรดไหลย้อนต้องวันเกิดครับต่อกันที่ Compact Brake ครับก้าวล้ำไปอีกขั้นกับนวัตกรรมความปลอดภัยล่าสุดนะครับ Compact Primo Gen 2 สูตร Pre Brake เกรดพรีเมียมนะครับมาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ Zero Water Absorption Technology ที่เพียบพร้อมด้วยมาตรฐานความปลอดภัยระดับโลกพร้อมแล้วที่จะทำให้ทุกเส้นทางอยู่ในคอนโทรลของคุณจัดจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านอะไหล่ชั้นนำทั่วประเทศและ Compact Premium Service Center Compact Primo Gen 2 All in Control ขอบคุณมากๆนะครับ
Compact Break ครับที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับ ต่อกันที่ยาธาตุน้ำขาวครับนี่ฮะพี่ตู่ครับยาธาตุน้ำขาวครับ ครับ หลังจาก ขอบคุณครับ ที่พี่ล้างจานพี่อาจจะต้องใช้บริการยาธาตุน้ำขาว ผมพูดเล่นแต่เชื่อจริงจัง ท่านผู้ยังสีครับ ครับ นี่ครับยาธาตุน้ำขาว 49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่นะครับมาตรฐานสากลหาซื้อง่ายครับตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไป ราคาเพียง 49 บาทครับ49 บาทเข้าถึงง่ายครับจาก HK Pharmaceutical นะครับขอบคุณมากๆครับยาธาตุน้ำขาว 49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่ที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับขอบคุณมากๆครับต่อกันที่อีกหนึ่งนวัตกรรมใหม่ครับ Brain Tech Tri Screen ครับจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 หน้าจอในเวลาเดียวกันด้วยความคมชัดระดับ Full HD นะครับและการเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆจริงๆฮะเพราะว่าเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานได้ทันทีนะครับและน้ำหนักเบาด้วยพกพาสะดวกครับถ้าท่านสนใจฮะมี 2 ขนาดให้เลือกด้วยกัน14 นิ้วกับ 16 นิ้วนะครับกดเข้าไปที่หน้า Facebook Tero Digital Tero Digital ใน Facebook นะครับอย่าพลาดตอนสั่งซื้อใส่โค้ด Let's Play AI Let's Play AI รับส่วนลดทันที 2,000 บาทนะครับอีกหนึ่งสิ่งที่อยากจะแนะนำสั้นๆนิดเดียวนะครับของดีครับอันนี้ครับขออนุญาตนะท่านครับ ขอบคุณฮะ นี่ฮะพี่ล้างจานไม่พอพี่ต้องซักผ้าด้วย ครับ พี่ตู่ครับนี่ครับบริษัทสะดวกสะอาดปลอดภัยจำกัดคือผู้ผลิตผงซักฟอกแบรนด์ไทยแท้ที่อยู่เบื้องหลังสินค้าคุณภาพในร้านค้าชั้นนำมากมายไม่ว่าจะเป็นแบรนด์คุ้มค่าแบรนด์ Clean Action ของ 7-Eleven และ Lotus นะครับแบรนด์แชมป์ของ CJ Express แบรนด์ Clean D ของ Big C นะครับและยังมีก้อนดับกลิ่นโถปัสสาวะชายแอปส์ดีไซน์สวยห้องน้ำหอมนะครับถ้าท่านสนใจสั่งซื้อหรืออยากจะผลิตผงซักฟอกในแบรนด์ของตัวเองติดต่อได้ทุกช่องทางที่ชื่อว่า Thai Detergent นะครับขอบคุณมากๆนะครับบริษัทสะดวกสะอาดปลอดภัยนะครับอีกหนึ่งสินค้าสั้นๆนิดเดียวครับเป็นแบรนด์ชนอโรมาทิกครับครีมทามือ CHOL พิมพ์ใน Shopee Lazada นะ TikTok Facebook นะครับหรือถ้าท่านจะสะดวกสบายนี่ชมไลฟ์อยู่ใช่ไหมฮะกดเข้าไปเลยครับตะกร้าตรงนี้ปุ๊บนะตะกร้าสามารถช้อปปิ้งได้เลยนะครับหนึ่งในนั้นคือชนแฮนด์ครีมครับ CHOL ชนแฮนด์ครีมเป็นครีมทามือสูตรน้ำมันหอมระเหยแท้นะครับซึ่งถ้ามือพังก็ซ่อมได้ซ่อมแซมฟื้นฟูลดริ้วรอยนะครับไฮยาลูรอนิกสารสกัดดอกพิโอนี่สารสกัดต่างๆที่เป็นธรรมชาติแท้ๆในนี้เลยนะครับสามารถที่จะบำรุงผิวได้ฟื้นฟูได้จริงนะฮะแล้วก็ไม่มีน้ำหอมนะครับเป็นสารสกัดจากธรรมชาติผมขายในห้างสรรพสินค้าไม่ว่าจะเป็นไอคอนสยามเซ็นทรัลเวิลด์เอ็มคอร์เทียคิงพาวเวอร์นะฮะขายให้กับชาวต่างชาติเป็นหลักนะครับแล้วก็อยากให้คนไทยได้ลองใช้นะของแบรนด์ไทยแท้นะครับเป็นแบรนด์ของผมเองฮะชนโรแมนติกลองครับเปิดใจเป็น SKU ที่สามารถเข้าถึงง่ายครับราคาคุ้มค่าจริงๆนะครับลองดูฮะสำหรับใครที่ใครครีมทามือไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยนะครับเป็นแบรนด์ที่ชาวต่างชาติยอมรับท่านพลเอกรังสีถามผมว่าเอ๊ะก่อนเข้ารายการถามว่าเป็นไงช่วงนี้ขายของดีขึ้นไหมผมก็ต้องบอกว่าดีขึ้นเพราะอะไรชาวจีนเริ่มกลับมานักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวจีนเริ่มกลับมาเป็นเพราะพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ท่านเสด็จพระราชดำเนินไปที่ประเทศจีนด้วยมันเป็นนัยยะทั้งหมดทุกอย่างมันลิงก์กันแล้วก็เราเห็นจริงๆครับว่านักท่องเที่ยวต่างชาติกลับมาคนจีนกลับมาอันนี้คือเรื่องจริงครับนะฮะเอาละเดี๋ยวทีมงานมีข้อมูลเพิ่มเติมไหมก่อนที่จะไปดูข้อมูลเพิ่มเติมท่านพลเอกรังสีคุณตู่จตุพรท่านพลเอกรังสีก่อนครับคิดว่าที่เรามีข่าวมาเนี่ยรายงานข่าวบอกว่าพรรคใหญ่พรรคหนึ่งจะมีการออกมาเคลื่อนไหวบางอย่างใช่ไหมและอาจจะเป็นความเคลื่อนไหวบางอย่างทางการเมืองครั้งสำคัญบางอย่างใช่ไหมโอเคอ๋อส่งมาเหรอส่งรายละเอียดมาเหรอโอเคเดี๋ยวผมถามพี่ตู่แต่ท่านพลเอกรังสีคิดว่าเป็นอะไรณตอนนี้พรรคใหญ่พรรคขนาดใหญ่มันมีไม่กี่พรรคใช่ไหมก็พรรคขนาดใหญ่ท่านเรียงลำดับก็คือ1พรรคเพื่อไทยพรรคประชาชนพรรคประชาชนพรรคเพื่อไทยพรรคประชาชนพรรคเพื่อไทยถูกไหมฮะแล้วก็เป็นฝ่ายค้านทั้งคู่ตอนนี้ถูกไหมฮะถ้าจะทำเรื่องใหญ่ก็คือยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจก็มีแค่นั้นนะคิดว่าจะเป็นอย่างนี้เพราะอำนาจยุบสภาอยู่ที่คุณอนุทินและถ้าสมมุติเกิดเป็นการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจจริงๆท่านคิดว่าคร่าวๆว่าจะเป็นประเด็นไหนเป็นเรื่องไทยกัมพูชาด้วยหรือเปล่าเพราะมันอยู่ในสถานการณ์ช่วงนี้ด้วยก็อาจจะเป็นทั้งน้ำท่วมหาดใหญ่ทั้งการบริหารบ้านเมืองแล้วก็เป็นเรื่องของสงครามด้วยแต่ว่าจะยื่นแบบมาตรา151หรือ152ด้วยนะถ้า152คุณอนุทินก็คงอยู่ต่อแต่ถ้า151คุณอนุทินก็คงต้องไปผมดูแล้วแกก็คงต้องยุบสภาเพราะแกอยู่ไปแกก็ตกเก้าอี้แน่ๆเพราะเสียงสู้ไม่ได้เพราะแกเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยนะนี่มองในมองการเมืองนะแต่ผมไม่รู้ว่าเขามีอะไรแต่ถ้าเป็นอย่างนั้นก็อาจจะโอเคก็วิเคราะห์ได้นะครับโอเคคุณตู่จตุพรคนการเมืองคิดว่าจะเป็นเรื่องอะไรครับคือเข้าใจว่าคงจะเห็นแวว
เรื่องรัฐธรรมนูญในวาระที่สามว่าสวจะไม่เอาด้วย คือในวาระที่หนึ่งเนี่ยยึดเสียงข้างมาก แต่ต้องมีสว1 ใน 3วาระที่สองเนี่ยไม่จำเป็นจะต้อง1 ใน 3แต่ว่ายึดเสียงข้างมากเป็นรายมาตรา คือผมดูเนี่ยครับถ้าดูข่าวสารก็คือหมายความว่าถ้าไปตัดอำนาจของสวเนี่ยนะครับแน่นอนที่สุดสวก็จะป้องกันตนก็คือไม่ไปยกมือให้ แม้ว่าจะเป็นเสียงข้างมากของสภาผู้แทนราษฎรแต่ก็ไม่ผ่านกันอยู่ดี ดังนั้นเนี่ยนะครับเกมที่พรรคประชาชนเขาวาดหวังนะครับในการยกมือให้กับคุณอนุทินเนี่ยก็คือเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญทีนี้เนี่ยครับถ้าเห็นว่ามันไปไม่ได้ ผมก็บอกว่านะครับการคิดจะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจตามมาตรา151ลงมติเนี่ยอนุทินชาญวีรกุลเขาก็รู้ว่าแพ้ตั้งแต่ในมุ้งแล้วเขาก็ประกาศชัดเจนว่าเขาจะเลือกหนทางยุบสภาปัญหาณขนาดนี้เนี่ยเรามีสงครามนะครับยุบสภากกตต้องจัดการเลือกตั้งภายใน60 วันไม่น้อยกว่า45 วันคุณจะไปเลือกอย่างไรใช่ไหมอนุทินนี่เขาไม่มีทางเลือกอย่างอื่นอยู่แล้วถ้าเขาเลือกอภิปรายเขาก็จะถูกยกมือคนแรกให้พ้นจากการเป็นนายกเห็นไหมมันเป็นประวัติศาสตร์เขาอะและเนี่ยนะครับเขาก็เองก็เห็นว่ามันบริหารต่อไปกันไม่ได้ถ้ายื่นตาม152ถ้าเอาเรื่องไทยกัมพูชาเนี่ยก็ต้องประชุมลับถ้าต้องการเนี่ยนะครับพูดการเมืองให้คนได้ยินเนี่ยเรื่องกับไทยกัมพูชาในสภาเนี่ย100 ทั้ง 100ต้องขอการประชุมลับเพราะมันเป็นเรื่องนะครับที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงนะครับคือผมมองดูณขณะนี้คงเข้าใจว่าคงเป็นเงื่อนไขต่อรองกันเรื่องรัฐธรรมนูญนะซึ่งขณะเนี่ยนะครับขณะพิจารณาเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ยคนสนใจน้อยมากนะเพราะมันมีปัญหาในเรื่องชายแดนเช่นเดียวกับกีฬาซีเกมอ่ะเป็นซีเกมที่คนสนใจน้อยอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยมันไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามผมว่าถ้าจะตัดสินใจอะไรของพรรคการเมืองผมอธิบายให้ฟังก็ได้ว่าถ้าขืนอนุทินยุบสภาเนี่ยนะครับโอกาสเลือกตั้งเนี่ยนะครับที่หลายคนก็เชื่อว่าแทบจะไม่มีอยู่แล้วเนี่ยผู้บัญชาการฐานบกเนี่ยในการทำศึกสงครามเนี่ยรัฐบาลรักษาการอำนาจมันจะหายไปครึ่งหนึ่งจะไปอยู่ที่กกตการใช้จ่ายงบประมาณการแต่งตั้งโยกย้ายผู้คนต้องขออนุญาตทางกกตดังนั้นเนี่ยนะครับหลักของการทำสงครามมันเงื่อนง่าราคาแพงไม่ได้ผู้บัญชาการฐานบกก็จะใช้อำนาจประกาศกฎอัยการศึกทั้งประเทศก็คือเอาอำนาจมาไว้ที่ตัวเองเป็นอำนาจที่ใหญ่กว่านายกรัฐมนตรีหรือแม้กระทั่งประธานสภาผู้แทนราษฎรประธานรัฐสภาหรือแม้กระทั่งประธานฝ่ายตุลาการก็ตามดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าจะตัดสินใจเลือกเส้นทางนี้เนี่ยคุณไม่ได้เลือกตั้งเท่ากับคุณส่งอำนาจให้กับทหารบรรยากาศเนี่ยนะครับการประกาศใช้กฎอัยการศึกให้นึกถึงวันที่พลเอกประยุทธ์ก่อนยึดอำนาจที่นัดพวกผมไปเจรจาพลเอกประยุทธ์นั่งหัวโต๊ะนะคณะรัฐมนตรีเนี่ยครับไม่ได้นั่งหัวโต๊ะนะนั่งข้างโต๊ะก็มีปลายโต๊ะก็มีสถานการณ์มันก็จะเปลี่ยนนะครับก็ให้ตัดสินใจดีๆนะครับตกลงกันว่าอย่างไรก็เจรจานะครับเรื่องรัฐธรรมนูญไม่มีใครได้ทั้งหมดอยู่แล้วนะครับการเว้นหมวด1หมวด2นะครับก็นับเป็นเรื่องที่เป็นไปได้แต่ว่าเนี่ยนะครับถ้าไปตัดเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์มาตรฐานทางจริยธรรมเนี่ยซึ่งมันเป็นหัวใจของการปราบปรามทุจริตคอร์รัปชันนะครับไอ้เรื่องนี้จะมีปัญหาหรือแม้กระทั่งการตัดอำนาจของวุฒิสภาและยังจะต้องพึ่งเสียงวุฒิสภาเนี่ยผมว่าเนี่ยครับมันจะเดินไปไม่ถึงนะครับซึ่งก็อาจจะเป็นสาเหตุแต่เพียงแต่ว่าถ้าไปเลือกวิธีเนี่ยมันจะนำไปสู่นะครับว่าจะไม่ได้เลือกตั้งและเท่ากับยกอำนาจให้กับผู้บัญชาการฐานบกท่านพลเอกศรีมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเป็นเรื่องของเลือกตั้งไหมสิ่งที่คุณตู่วิเคราะห์คือแบบนี้ไงถ้าคุณยุบสภาตอนนี้เนี่ยคุณคิดดูกว่าจะเลือกตั้งกว่าจะรับรองกว่าจะตั้งกว่าจะเลือกตั้งไม่ใช่ได้ตัวนายกกว่าจะตั้งคณะรัฐมนตรีคุณว่าประมาณเท่าไหร่นู่นน่ะหลุดไปเอาถ้ายุบตอนนี้นะเมษาผมว่ากว่าจะได้รัฐบาลแล้วช่วงนี้คุณทำไงไม่แล้วที่ชายแดนเลือกตั้งไง
ถูก ตอนที่เลือกตั้งซ่อมศรีสะเกษยังต้องเลื่อนเลย ครับ ไอ้นี่ครั้งนี้หนักกว่าครั้งที่แล้วอีก แล้วผมเชื่อว่าผู้การบกมีอำนาจอันชอบธรรมเลยที่จะประกาศกฎการศึก แล้วผมเชื่อว่าคนต่อต้านน้อย เพราะยามสร้างเสียงหน้าขวาแล้วก็อย่าลืมนะลบกันมันต้องใช้งบประมาณไอ้รัฐบาลสาการเนี่ยมันอนุมัติงบไม่ได้ไอ้งบที่มันนอกเหนือจากงบประจำ ครับ นะเพราะผมมองแล้วไอ้ข่าวนี้อาจจะเป็นข่าวปล่อยแบบไม่รู้เดี๋ยวเรารอดูกันทุ่มกว่า เอาอย่างนี้คุณผู้ชมรายงานข่าวเข้ามาจาก ที่คุณโบส่งมาก็คือมันก็รอเขาบอกทุ่มกว่าๆใช่ไหมล่าสุดบอกทุ่มกว่าๆให้เขามาเป็นคนแถลงเลยดีกว่า ผมยังไม่พูดรอก่อน ครับ เพื่อความชัดเจนแล้วออกมาจากปากของพรรคนี้ดีกว่า ว่าตกลงจะมีหรือไม่มีเพราะว่าสุดท้ายเขาบอกว่ายังมี คืออย่าไปคือหมายความว่าการตัดสินใจของนักการเมืองในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยนะครับ คุณต้องไม่ทำหน้าที่ไปเปิดประตูให้กับเนี่ยนะครับให้กับอำนาจนอกระบบเข้ามาแต่ว่าถ้าคุณทำอย่างนั้นคุณอย่าไปโทษใครนะครับ ก็เตือนกันครบอยู่แล้วนะครับ ว่าในสถานการณ์สงครามเนี่ยคุณยังเห็นแก่ตัวอยู่เนี่ยนะครับ โดยหวังว่าเงาในน้ำมันใหญ่กว่าเนี่ยนะครับ สุดท้ายเนี่ยมันจะไม่ได้อะไรเลยนะครับ ผมก็ให้คิดดีๆลองดูครับ ครับ นะพี่โบเราพูดแค่นี้ดีกว่า เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะมีประกาศน่าจะมีจากพรรคนี้ในช่วงประมาณทุ่มกว่าๆซึ่งอีกไม่นานแล้วครับ ครับ เราขอไม่เป็นคนที่พูดเพราะว่าก็เคารพเนาะเคารพเขาก็ให้เขาเป็นคนพูดนะครับ แต่ว่าจะมีการประกาศใหญ่แล้วก็อาจจะมีการอะไรที่มันจะมีผลกระทบทางการเมือง ติดตามอย่างใกล้ชิดโหวตวันนี้ครับคุณผู้ชมเกือบ 14,000 โหวตเลยเนาะโหวตกันเข้ามาผมถามว่าคุณคิดว่าการสื่อสารภาครัฐต่อเหตุการณ์ไทยกัมพูชาเป็นอย่างไรนะครับชัดเจนอยู่ที่ 40% ครับพอใช้อยู่ที่ 34%อ๋อนี่โทษทีเปลี่ยนไปละชัดเจนที่ 42%พอใช้ที่ 33%ควรปรับปรุงที่ 21%ไม่แน่ใจที่ 4% นั่นหมายความว่าถ้าเปรียบเทียบย้อนหลังของ2วันที่แล้วที่เราถามคำถามเดียวกันนะคุณผู้ชมครับมันจะเห็นชัดเจนว่าไอ้คำว่าชัดเจนมันเพิ่มขึ้นพอใช้เพิ่มขึ้นนั่นหมายความว่าอะไรเข้าประชาชนเสียงส่วนใหญ่ก็รับได้กับการเอามาสื่อสารซึ่งมันดีมีเปรียบเทียบไหมมีเอาเปรียบเทียบขึ้นมาสิครับมาเลยน่าจะได้เห็นเนี่ยฮะก่อนหน้านี้วันที่9วันที่10เห็นไหมชัดเจนอยู่ที่29ของวันที่9ใช่ไหมครับพอวันที่10วันหยุดขึ้นมา35พอใช้32พอใช้อยู่ที่34ของวันที่10เห็นไหมฮะคือมันขึ้นมาควรปรับปรุงมาลดลงเห็นไหมควรปรับปรุง34ใช่ไหมแล้วก็ลงมาที่27นะครับแล้วก็มาล่าสุดนะอยู่ที่21นั่นหมายความว่าดีขึ้นตามลำดับแล้วคนโหวตก็เพิ่มขึ้นนะครับวันนี้ก็เกือบ 14,000 โหวตขอบคุณมากๆครับสำหรับทุกการโหวตครับรอติดตามนะครับคุณผู้ชมโอเคไหมทีมโบไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะมีไหมพี่ตู่วิเคราะห์น่าเอางี้ดีกว่าพี่ตู่วิเคราะห์น่าคิดท่านพลเอกรังสีวิเคราะห์ก็น่าฟังเอางี้นะโอเคนะครับขอบคุณมากทั้งหมดเลยครับ สวัสดีครับ พี่ตู่ครับ สวัสดีครับ ทั้งหมดนี้คือถกไม่เถียงครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านครับสวัสดีครับผู้ชมถามเข้ามามากมายนะครับว่าถกไม่เถียงมีวิธีการร้องทุกข์อย่างไรเรามีขั้นตอนง่ายๆดังต่อไปนี้ครับเริ่มต้นจากสแกน QR Code นี้เลยครับจากนั้นนะครับท่านก็เข้าสู่หน้า Inbox ของรายการถกไม่เถียงเพียงท่านกดคำว่าเริ่มต้นระบบอัตโนมัติจะส่งลิงก์ที่ทีมถกไม่เถียงสร้างขึ้นมาให้แก่ท่านนะครับรับรองว่าเป็นลิงก์ที่ปลอดภัยกดเข้าไปได้เลยครับเมื่อเข้าไปถึงหน้านี้นี่นะฮะแค่นี้นะครับท่านก็พิมพ์เรื่องราวร้องทุกข์มาได้เลยนะครับแต่ผมมีทริค3 ข้อสำหรับการร้องทุกข์เข้ามาในรายการถกไม่เถียงนะครับ 1. เขียนเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านให้ละเอียดชัดเจนและสรุปโดยง่ายที่สุดนะครับข้อที่ 2 เขียนชื่อเบอร์โทรของท่านให้ครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุดและข้อที่ 3 ถ้าท่านมีภาพคลิปวิดีโอกล้องวงจรปิดหรือหลักฐานต่างๆนะครับส่งเข้ามาที่ Inbox ของเราได้เลยครับเพียงเท่านี้นะครับเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านก็จะเข้าสู่ระบบหลังบ้านของถกไม่เถียงอย่างแน่นอนนะครับอย่าลืมนะครับเดือดร้อนไร้ที่พึ่งนึกถึงถกไม่เถียง